الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وبارك وسلم تسليما كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم صدق الله العلی العظیم۔ محترم بزرگوں اور عزیز ساتھیوں، اللہ تعالیٰ نے دنیا میں تمام مخلوقات کو پیدا فرمایا اور ان تمام مخلوقات کے پیدا کرنے میں ان تمام مخلوقات کے لیے کچھ خاص مقاصد بھی پیدا فرمائے کہ کس مقصد کے لیے اللہ تعالیٰ نے پیدا فرمایا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمده ونصلی ونسلم علی رسولہ الکریم اما بعد พี่น้องและวสวที่มีเกียรติทั้งหลายอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้ทรงสร้างมัคลูกต่างๆมัคลูกทั้งหลายในโลกดุนยานี้ขึ้นมาด้วยอำนาจของพระองค์และในการสร้างสรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากับทุกๆมัคลูกนั้นพระองค์มีมักซูดมีเป้าหมายในการสร้างแต่ละมัคลูกขึ้นมาکہ کچھ مخلوقات کو اللہ تعالیٰ نے ایسا پیدا فرمایا جو وقتی طور پہ ہوتے ہیں کہ اس کے پیدا ہونے میں اور اس کے بقا میں کچھ مدت ہوتی ہے اور اس کے بعد ختم ہو جاتے ہیں، لیکن کچھ مخلوقات کو اللہ تعالیٰ نے ایسا بھی پیدا فرمایا جس کو اللہ تعالیٰ نے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے پیدا فرمایا، جیسے انسان ہے، جنات ہے، کہ انسان کو اللہ تعالیٰ نے اللہ کے تمام مخلوقات سے کچھ خصوصیات عطا فرمائی۔ พี่น้องที่มีเกียรติมัคลูกบางประเภทอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างมันขึ้นมาด้วยกับระยะเวลาที่จำกัดอัลลอฮฺตะอาลาสร้างขึ้นมาด้วยกับมีเป้าหมายแล้วอัลลอฮฺตะอาลาได้จำกัดระยะเวลาเมื่อสร้างขึ้นมาแล้วมีระยะเวลาหนึ่งที่พระองค์ได้กำหนดแล้วหลังจากนั้นมัคลูกนั้นก็สูญสิ้นไปสูญสลายไปแต่ก็เช่นเดียวกันมีมัคลูกบางประเภทที่เมื่ออัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงตั้งใจที่จะสร้างมัคลูกนั้นขึ้นมาแล้วพระองค์ตัดสินที่จะให้มัคลูกนั้นอยู่ตลอดไปไม่มีคำว่าดับศูนย์ไม่มีคำว่าสูญสลายอย่างเช่นมนุษย์อย่างเช่นยินที่อัลลอฮฺตะอาลาสร้างขึ้นมาและพระองค์ตัดสินแล้วว่ามนุษย์เนี่ยจะต้องอยู่ตลอดกาลجس مخلوقات کو اللہ تعالیٰ نے کچھ وقتی مقاصد کے لیے پیدا فرمایا تو ان مخلوقات کی زندگی بھی وقتی ہوتی ہے کہ جب ان کو اللہ تعالیٰ نے اس مقصد کے لیے پیدا فرمایا ہے تو وہ جب مقصد پورا ہو جاتا ہے تو وہ چیز کو بھی اللہ تعالیٰ ختم کر دیتے ہیں۔ جیسے زمین ہے، جس زمین میں ہم رہ رہے ہیں اور پورے انسان جس زمین میں رہتے ہیں یہ بھی ایک وقت کے لیے اللہ تعالیٰ نے پیدا فرمایا کہ جب اس کا مقصد پورا ہو جائے گا کہ انسان کو اس دنیا میں اللہ تعالیٰ کو بھیجنا تھا اور جب انسان آ کر جب یہ مقصد پورا ہو جائے گا اس زمین پہ جتنا زمانہ اللہ تعالیٰ کو انسانوں کو بسانا ہے کہ جب یہ وقت پورا ہو جائے گا اور قیامت آ جائے گی تو یہ زمین کو اس دنیا کو بھی اللہ تعالیٰ ختم فرما دیں گے۔
มักลุกที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กำหนดสร้างมันขึ้นมาด้วยกับระยะเวลาเพียงชั่วคราวเพียงชั่วขณะหนึ่งมีเป้าหมายของมันที่พระองค์ได้กำหนดไว้เมื่อพระองค์ทรงสร้างขึ้นมาแล้วครบระยะเวลาที่พระองค์กำหนดและได้บรรลุเป้าหมายที่พระองค์มีความประสงค์แล้วอัลลอฮฺตะอาลาก็จะทำลายมักลุกนั้นไปยกตัวอย่างเช่นพื้นแผ่นดินพี่น้องทั้งหลายพื้นแผ่นดินเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาสร้างขึ้นมาด้วยกับมักซูดหนึ่งก็คืออัลลอฮฺตะอาลามีความประสงค์มีเจตนาที่จะสร้างมักลุกสร้างมนุษย์และให้มนุษย์เนี่ยมาดำเนินชีวิตใช้ชีวิตอยู่บนหน้าพื้นแผ่นดินฉะนั้นเมื่อมนุษย์ตามที่อัลลอฮฺประสงค์มนุษย์ได้มาอยู่ในหน้าโลกดุนยานี้แล้วใช้ชีวิตอยู่บนหน้าพื้นแผ่นดินนี้แล้วเมื่อถึงวันหนึ่งวันที่อัลลอฮฺตะอาลากำหนดให้วันกิยามะห์เกิดขึ้นเป้าหมายของพระองค์สิ้นสุดลงแล้วเป้าหมายของการสร้างพื้นแผ่นดินที่ให้มนุษย์อาศัยอยู่มันจบลงแล้วอัลลอฮฺตะอาลาก็จะทำลายพื้นแผ่นดินนี้ทั้งหมดเมื่อวันกิยามะห์เกิดขึ้นअल्लाह ताला क़यामत के मंजर को कुरान शरीफ में बयान फरमाते हैं कि कैसे अल्लाह ताला इस दुनिया को ख़त्म फरमाएंगे। जैसे अल्लाह ताला इज़ा शम्सु कुव्विरत व इज़ा नुजूमुन कदरत व इज़ा जिबालु सुय्यरत व इज़ा इशारु उत्तिलत व इज़ा वुहूशु हुशिरत व इज़ा बिहारु सुज्जिरत। तो इन आयतों में अल्लाह ताला बयान फरमाते हैं कि एक वक्त में जब क़यामत का दिन आएगा तो जो ये इंसान जो ज़मीन को देखता है, आसमान में सूरज चाँद और सितारे देखता है, ये तमाम चीज़ें ख़त्म हो जाएगी। जो आज जो इंसान के सामने इतनी बड़ी ज़मीन इतनी बड़ी ज़मीन जो नज़र आती है और उसके सामने जो सूरज चमकता हुआ नज़र आता है और चाँद नज़र आते हैं, सितारे नज़र आते हैं जो हमारे सामने बहुत बड़े बड़े हैं, लेकिन एक वक्त आएगा जब क़यामत का वक्त तो अल्लाह ताला कुरान शरीफ में फरमाते हैं कि इन तमाम चीज़ों को अल्लाह ताला ख़त्म फरमाएंगे, क्योंकि उसको पैदा करने का मकसद जब पूरा हो जाएगा और वक्त हो जाएगा तो अल्लाह ताला जिन चीज़ों को जिस तरह बनाया है इसी तरह उसके वक्त पर अल्लाह ताला उन चीज़ों को ख़त्म भी फरमाएंगे। ดังเช่นอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ได้ดำรัสในอัลกุรอานเกี่ยวกับดวงอาทิตย์เกี่ยวกับมักลุกต่างๆที่พระองค์สร้างขึ้นมาโดยกับมีเป้าหมายเพื่อยังประโยชน์ให้กับสิ่งมีชีวิตยังประโยชน์ให้กับมนุษยชาติแต่เมื่อถึงกำหนดของมันถึงเวลาของมันอัลลอฮฺตะอาลาก็ได้กล่าวไว้แล้วในอัลกุรอานว่าเมื่อดวงอาทิตย์เมื่อดวงจันทร์เมื่อพื้นแผ่นดินเมื่อท้องฟ้ามักลุกต่างๆที่มนุษย์เห็นว่ามันเป็นสิ่งที่กว้างใหญ่เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่แต่สิ่งต่างๆเหล่านั้นเมื่อมันได้บรรลุตามเป้าหมายตามมักซูดประสงค์ของอัลลอฮฺตะอาลาแล้วอัลลอฮฺตะอาลาก็จะทำลายมันทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นดวงอาทิตย์ที่เรามองเห็นว่ามันมีแสงสว่างดวงจันทร์ดวงดาวท้องฟ้าที่มันกว้างใหญ่พื้นแผ่นดินที่กว้างใหญ่เมื่อถึงเวลาที่อัลลอฮฺตะอาลากำหนดสิ่งต่างๆเหล่านี้ดังเช่นอัลลอฮฺตะอาลาสร้างมันขึ้นมาด้วยอำนาจของพระองค์และอัลลอฮฺตะอาลาก็จะทำลายมันด้วยกับอำนาจของพระองค์ तो दुनिया में जो आरिज़ी चीज़ें अल्लाह ताला ने पैदा फरमाई है तो ये सब अपने वक्त पर ख़त्म हो जाएंगे, जो जानवर है परिंदे हैं, लेकिन इन सब से बिल्कुल अलग अल्लाह ताला ने इंसान को जो पैदा फरमाया है, इंसान को अल्लाह ताला ने अपने लिए पैदा फरमाया कि अल्लाह की इबादत के लिए और अल्लाह के लिए और हमेशा के लिए अल्लाह ताला ने इस इंसान को पैदा फरमाया कि दूसरी जितनी मखलूक़ात हम दुनिया में देखते हैं इन तमाम से अलग थलग होकर अल्लाह ताला ने इंसान को खुसूसियत अता फरमाई और इंसान को हमेशा हमेशा की ज़िंदगी के लिए अल्लाह ताला ने पैदा फरमाया। นะครับดังเช่นที่กล่าวแล้วว่ามักลุกต่างๆทั้งหมดที่อัลลอฮฺตะอาลาสร้างขึ้นมามีมักซูดมีเป้าหมายและเป้าหมายที่สำคัญนั้นก็คือการรับใช้มนุษย์ส่วนมนุษย์เองอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างขึ้นมามักซูดเป้าหมายของการสร้างมนุษย์ก็คือเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ได้สร้างมนุษย์เพื่อรู้จักอัลลอฮ์เพื่ออิบาดะห์เพื่อภักดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่วนมักลุกอื่นๆนั้นอัลลอฮฺตะอาลาสร้างมาเป็นระยะเวลาเพียงชั่วคราวเพียงชั่วขณะหนึ่งเท่านั้นเมื่อมันได้คิดมัดมันได้อะไรให้ความสะดวกกับมนุษย์แล้วบรรลุตามเป้าหมายที่อัลลอฮ์ประสงค์อัลลอฮ์ตะอาลาก็จะทำลายมักลุกต่างๆเหล่านั้นไปทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นสิง
สารสัตว์ต่างๆนะต้นหมากรากไม้ต่างๆทั้งหมดเหล่านี้นะวันหนึ่งนะเมื่อถึงกำหนดที่อัลลอฮ์ได้วางไว้แล้วมันก็จะถูกทำลายมันก็จะสูญสิ้นไปแต่มนุษย์เนี่ยคงอยู่ตลอดกาลอัลลอฮ์ตะอาลาสร้างขึ้นมาเพื่อภักดีต่อพระองค์तो इंसान के खुसूसियात में एक तो खुसूसियत अल्लाह ताला ने अता फरमाई कि अल्लाह ताला ने इंसान को समझ अक्ल अता फरमाया, समझ अता फरमाई कि इंसान को सही और गलत में तमीज़ करने की समझ अल्लाह ताला ने अता फरमाया कि क्या सही है और क्या गलत है। तो इसके लिए क्योंकि इंसान को एक रास्ता इख्तियार करना है दुनिया में आकर कि एक इम्तिहान के तहत इंसान को दुनिया में भेजा गया है और इस इम्तिहान में दोनों रास्ते इंसान के सामने हैं। इस ज़िंदगी में इंसान के सामने सही भी आता है, गलत भी नज़र आता है, जो दूसरे मखलूक के सामने नहीं है। उनकी समझ भी मुख्तसर है और उनकी ज़िंदगी भी, और उनके सामने सही और गलत नहीं है, बल्कि उनके सामने जो ज़िंदगी उनके गुजारने का तरीका वही है। लेकिन इंसान के सामने अल्लाह ताला ने इख्तियार रखा है कि ये इंसान अपने समझ से, अपने अक़ल से ये कितना अल्लाह ताला को पहचानता है और अल्लाह के अहकाम को और सही और गलत को समझता है और समझ के अपने रास्ते को, सही रास्ते को इख्तियार करता है। इस चीज़ का इम्तिहान अल्लाह ताला दुनिया में लेना चाहते हैं। तो इसलिए ये खुसूसियात इंसान को अता फरमाई गई कि समझ है, अक़ल है, सूझबूझ है कि सही क्या है, गलत क्या है, और सही को इख्तियार करने के फ़ायदे क्या है वो बताए गए, और गलत रास्ते को इख्तियार करने से क्या नुकसानात है वो भी इंसान के सामने बताए गए। इन तमाम चीज़ों को बताने के बाद ये इम्तिहान दिया है और अक़ल अता फरमाया कि इन तमाम चीज़ों में इंसान सोचे, गौर करे, और गौर और सोचने के बाद सही रास्ते को इख्तियार कर कर अपने खालिक और मालिक को पहचाने और अपने खालिक और मालिक को राज़ी कर ले। ये इंसान की ज़िंदगी का मकसद है। พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายนะคูซูซียะนะเรียกว่าเป็นสิ่งพิเศษเป็นคุณสมบัติพิเศษโดยเฉพาะของมนุษย์ที่เป็นสิ่งถูกสร้างที่มีเกียรติอัลลอฮฺตะอาลาสร้างขึ้นมาเพื่อคงอยู่ตลอดไปเนี่ยจะมีความพิเศษและความแตกต่างจากมักลุกอื่นๆนะความแตกต่างของมนุษย์นั้นก็คือว่าอัลลอฮฺตะอาลาให้อักลให้สติปัญญาให้ความคิดให้ความเข้าใจสามารถที่จะแยกแยะได้ระหว่างความดีและความชั่วระหว่างความถูกต้องและความไม่ถูกต้องระหว่างสิ่งที่มีประโยชน์กับสิ่งที่ให้โทษอักลอันเนี้ยในมักลุกอื่นๆไม่มีหรือถ้ามีก็คือเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะเพียงเล็กน้อยเท่านั้นมักลุกต่างๆเหล่านั้นการดำเนินชีวิตการใช้ชีวิตการเป็นอยู่ของพวกมันเนี่ยนะของมักลุกต่างๆเหล่านั้นนอกจากมนุษย์เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องมีรูปแบบแนวทางที่ให้มันเลือกแต่สำหรับมนุษย์นะครับอัลลอฮฺตะอาลาได้ให้สติปัญญามาแล้วก็มีทางเลือกให้ด้วยนี่คือทางที่ถูกต้องเที่ยงตรงนี่คือทางที่หลงผิดนี่คือทางที่จะนำไปสู่ความสำเร็จนี่คือทางที่นำไปสู่ความหายนะถ้าหากว่าปฏิบัติแบบนี้นะผลตอบแทนของมันหรือผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นตามมาเป็นอย่างไรหากปฏิบัติในแนวทางนี้นะนุกซอนความอะไรความขาดทุนความเสียหายที่จะเกิดขึ้นตามมาคืออะไรอัลลอฮฺตะอาลาได้ให้สติปัญญาเนี่ยเพื่อให้มนุษย์เนี่ยได้แยกแยะเนี่ยมีความสามารถที่จะใช้สติปัญญาในการแยกแยะในการที่จะควบคุมตนเองให้อยู่ในแนวทางให้อยู่ในหนทางที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพอพระทัยนั้นการดำเนินชีวิตของมนุษย์นะเป้าหมายและมักซูดนั้นคือทำอย่างไรให้เขาได้รู้จักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและได้ปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาออกห่างสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงห้ามนะปฏิบัติในสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงใช้นะความพิเศษอันเนี้ยนะมีเฉพาะในมนุษย์นะครับเท่านั้นที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ให้ความสามารถในการแยกแยะสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้ तो दुनिया की ज़िंदगी इम्तिहान के तौर पे अल्लाह ताला फरमाते हैं अल्लज़ी खलक़ल मौता वल हयाता लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला कि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि वो अल्लाह ताला वो है जो मौत और हयात को पैदा फरमाया मौत अल्लाह ताला देते हैं और ज़िंदगी हयात ये भी अल्लाह ताला की तरफ से आता है तो ये मौत और ज़िंदगी को पैदा फरमाने की मकसद क्या है तो अल्लाह ताला फरमाते लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला कि
ताकि अल्लाह ताला तुम्हारा इम्तिहान ले कि तुम में से कौन अच्छे अमाल करता है, कि तुम में से कौन अच्छे अमल करने वाला है। तो दुनिया में इंसान की ज़िंदगी ये है कि इंसान को अच्छे अमाल को, अच्छी ज़िंदगी को इख्तियार करना है। कि दुनिया में दोनों रास्ते आते हैं इंसान के सामने, सही अच्छा रास्ता भी है और इसी तरह गलत रास्ते भी। और सही रास्ता एक ही रास्ता है और गलत रास्ते बहुत सारे हैं। तो ये बहुत सारे रास्तों में से इंसान को अपनी फ़िक्र, अपनी समझ, अपनी कोशिश और अपनी मेहनत से सही रास्ते को इख्तियार कर कर सही अपने मकसद तक पहुंचना है। जैसे इंसान सफ़र करता है, जैसा अपने मुल्क में, थाईलैंड में, जहाँ भी हो इंसान को, उसको एक मकसद पे जाना होता है। तो जब मकसद पे जाना होता है तो वो बहुत सारे रास्ते होते हैं। अभी इंसान अपने घर से निकले या अपने शहर से निकलेगा तो बहुत रास्ते होंगे, लेकिन वो कोई भी रास्ते पे नहीं चले जाएगा कि ये भी रास्ता है, ये भी रास्ता है, तो कोई भी रास्ते पे चले जाए, नहीं। वो देखेगा कि मुझे अपने मकसद पे पहुंचने के लिए कौन से रास्ते को इख्तियार करना है, वो देखेगा और समझेगा, और नहीं पता हो तो पूछेगा और किसी और ज़राए से मालूम करेगा, और उसके बाद वही रास्ते पे चलेगा जिस रास्ते से उसको अपने मकसद, जो रास्ता उसको अपने मकसद तक पहुंचा दे। ये नहीं कि कोई भी रास्ता है, बहुत बड़े भी रास्ते आते हैं, छोटे भी आते हैं, अच्छे भी आते हैं, ख़राब भी आते हैं। हर तरह के रास्ते इंसान के सामने होते हैं, लेकिन इंसान कोई भी रास्ता इख्तियार नहीं करता, बल्कि वो अपने मकसद को सामने रखता है कि मुझे किस शहर में जाना है, मुझे कहाँ पे जाना है। उसके एतबार से वो रास्ता इख्तियार करता है जो उसको अपने मकसद तक पहुँचाए। तो यही मिसाल है इंसान की ज़िंदगी के, इस दुनिया के ज़िंदगी का, कि इंसान के सामने बहुत सारे रास्ते, ज़िंदगी गुजारने के बहुत सारे रास्ते होते हैं। देखता है मुख्तलिफ रास्ते हैं, लोग मुख्तलिफ तौर पे ज़िंदगी गुजार रहे हैं, लेकिन उसको अपने मकसद को सामने रखना है कि मुझे कहाँ जाना है और मेरी ज़िंदगी का मकसद क्या है, और मेरे ज़िंदगी के सफ़र को कहाँ तक, ये सफ़र में कहाँ मुझे पहुँचना है। जब ये बातें इंसान समझेगा और उसको सीखेगा और उसके मुताबिक अपने रास्ते को इख्तियार करेगा, तब जाके वो इंसान सही सलामत अपने सही मकसद पे जाके पहुँचेगा। พี่น้องทั้งหลายนะครับอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ดำรัสในอัลกุรอานว่าอัลลซีขอลักัลเมาตะวัลฮะยาตะลิยับลุวะกุมอัยยุกุมอัห์ซะนุอะมะลาอัลลอฮฺ تعالى คือผู้ทรงสร้างการตายและอัลลอฮฺ تعالى เป็นผู้ทรงสร้างการเป็นนะอัลลอฮฺเป็นผู้ทำให้เป็นอัลลอฮฺเป็นผู้ทำให้ตายการที่อัลลอฮฺสร้างมักลุกขึ้นมามีการมีชีวิตขึ้นมามีการเป็นขึ้นมาแล้วหลังจากนั้นเมื่อถึงระยะเวลาที่พระองค์กำหนดอัลลอฮฺตะอาลาก็ให้มักลุกสิ่งมีชีวิตนั้นตายการให้เป็นการให้ตายเนี่ยนะสำหรับมนุษย์แล้วอัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวว่าเป้าหมายก็คืออัลลอฮฺต้องการจะทดสอบลิยับลุวะกุมอัลลอฮฺต้องการทดสอบพวกเจ้าที่ให้มีการเป็นการตายเนี่ยอัลลอฮฺต้องการจะดูว่าบุคคลใดนะที่เขาใช้ชีวิตของเขาที่อัลลอฮฺให้เนี่ยและปฏิบัติอามันที่ดีที่สุดกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์ต้องการดูว่าใครคือผู้ที่จะภักดีใครเป็นผู้ปฏิบัติความดีมากที่สุดนะหรือว่านะความดีที่สมบูรณ์ที่สุดกลับไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะเพราะนั้นนี่คือเป้าหมายที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้ส่งเราท่านทั้งหลายมาในโลกดุนยานี้นะและหนทางในการดำเนินชีวิตในโลกดุนยาเนี่ยทางที่จะนำไปสู่ความสุขความสำเร็จที่แท้จริงนะมีเพียงหนทางเดียวนะทางที่ถูกต้องนะทางที่เที่ยงตรงนะมีทางเดียวเท่านั้นแต่ทางแห่งความผิดพลาดทางแห่งความหลงผิดนะทางที่มันไม่ถูกต้องนะมีหลายหนทางนะมันมีหลายหนทางแล้วอัลลอฮ์ก็ให้สติปัญญากับเรามาว่าเราเลือกที่จะเดินไปทางไหนเราเลือกที่จะใช้ชีวิตไปในหนทางใดหนทางที่จะนำไปสู่ความสำเร็จซึ่งมีหนทางเดียวหรือเราจะเลือกเดินดำเนินชีวิตในหนทางที่ผิดพลาดหนทางที่ไม่ถูกที่จะนำไปสู่ความเสียหายและความหายนะนะยกตัวอย่างเหมือนกับเราจะเดินทางไปในสถานที่หนึ่งเรามีเป้าหมายวางไว้ว่าเราจะเดินทางไปสถานที่แห่งนั้นเราจะเดินทางไปจังหวัดนั้นเราอยู่ในเมืองไท
ไทยเราจะเดินทางไปต่างจังหวัดมันอาจจะมีทางที่จะสามารถเดินทางไปถึงเป้าหมายได้หลายทางดังนั้นก่อนที่เราจะเดินทางเนี่ยนะคนเราทุกคนจะต้องใช้ความคิดดูก่อนไตร่ตรองดูก่อนเรียนรู้ศึกษาทางดูก่อนนะถ้าหากไปถูกรู้ว่าทางนี้มันเป็นทางอย่างไรสะดวกไหมในการเดินทางนะมีความลำบากมีอันตรายใดๆไม่ระหว่างทางกับทางนี้เป็นอย่างไรทางนั้นเป็นอย่างไรเราศึกษาหาหนทางที่มันสะดวกที่สุดง่ายที่สุดไปถึงเป้าหมายได้อย่างปลอดภัยนะถ้าหากว่าไม่รู้ต้องการจะไปสู่เป้าหมายนั้นแล้วไม่รู้ก็จะต้องถามไถ่จะต้องใช้อัสบาบใช้สื่อต่างๆเพื่อจะศึกษาทางที่จะเดินทางไปถึงเป้าหมายให้ได้นะเพราะฉะนั้นเมื่อคนหนึ่งต้องการที่จะเดินทางในโลกดุนยาเนี่ยเขาจะต้องศึกษาก่อนเขาจะต้องพยายามนะคิดก่อนใช้ความคิดนะทำการบ้านก่อนเรียนรู้หนทางก่อนเพื่อจะศึกษาว่าทางที่จะนำไปสู่เป้าหมายได้อย่างสำเร็จได้อย่างปลอดภัยคือทางไหนแล้วเขาก็เลือกไปเดินไปในหนทางนั้นเพราะฉะนั้นหนทางที่มันจะนำเราไปสู่ความสำเร็จที่แท้จริงนะครับเราท่านทั้งหลายอัลลอฮฺตะอาลาให้สติปัญญามาเพื่อให้เราคิดให้เราตรึกตรองให้เราพิจารณาว่าเราจะต้องเดินไปในหนทางใดเพื่อจะนำตัวเราไปสู่ความสำเร็จที่แท้จริงและเป้าหมายที่แท้จริงइसलिए ज़िंदगी का मकसद को समझना और उस मकसद को अपना मकसद बनाना ये बहुत ज़रूरी है कि इंसान दुनिया में आने के बाद दुनिया की चीज़ों को देखता है और यहाँ की ज़िंदगी उसके सामने होती है तो अक्सर ये होता है कि अपने मकसद को भूल जाता है और इसी चीज़ों को इन ज़रूरियात को और दुनिया की ज़िंदगी को और दुनिया की चीज़ों को उसका अपने मकसद बना लेता है लेकिन असल मकसद वो नहीं है असल मकसद तो कुछ और है कि वो मकसद कैसे पता चलेगा वो पैदा करने वाले के अल्लाह के तरफ से जो अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम दुनिया में आए थे और उन्होंने बताया था इंसान को कि मकसद क्या है कि ज़िंदगी का मकसद क्या है और कहाँ पहुँचना है और कहाँ जाना है और ये सफ़र क्या है कहाँ से शुरू हुआ है और कहाँ जाके ये सफ़र कहाँ पहुँचने वाला है तो इन तमाम चीज़ों को ये पूरी चीज़ों को जब इंसान सामने रखेगा तब जाके उसको पता चलेगा कि ज़िंदगी का मकसद क्या है वरना जो आम तौर पे होता है कि इंसान सामने जो नज़र आता है जो ज़िंदगी सामने गुजर रही है और जो हालात ज़िंदगी में इंसान के सामने आ रहे हैं तो उसको ही सब कुछ समझ लेता है और समझता है यही ज़िंदगी है यही चीज़ें हैं यही ज़रूरियात है यही ख्वाहिशात है और इसको पूरा करना ये मकसद बना लेता है इंसान को क्योंकि उसके सामने पूरी ज़िंदगी नहीं है कि दुनिया में आने से पहले क्या हालात से गुजरा है और दुनिया के बाद जो ज़िंदगी मौत के बाद की जो ज़िंदगी है आगे की ज़िंदगी है ये जो मरहले हैं मुख्तलिफ मरहलों से गुज़र के दुनिया में आया है और इसके बाद कई मरहलों को गुज़रते हुए आगे जाना है ये जब पूरा ये चीज़ें ये सूरत हमारे सामने शक्ल हमारे सामने हो गई तब जाके समझ में आएगा कि ज़िंदगी का मकसद असल मकसद क्या है तो इस मकसद को समझना और इस मकसद तक पहुँचने की उसकी कामयाबी के रास्ते को समझना सीखना तो ये दीन और अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम वाली दावत की मुबारक मेहनत यही बात को बताती है और इंसानों को यही बात बताई जाती है कि ज़िंदगी क्या है कि किन मरहलों से गुज़र के तुम यहाँ दुनिया में आए हो और इसके बाद किन मराहिल से गुज़र कर आगे जाना है और हर मरहले के हालात क्या होंगे और हर मरहले में क्या चीज़ इंसान को काम देगी ये तमाम चीज़ें अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम वाले मेहनत और अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम वाली दावत में ये तमाम चीज़ें शामिल हैं พี่น้องทั้งหลายครับนะสิ่งที่มันจำเป็นสำหรับเราทุกคนที่อัลลอฮฺตะอาลาได้สร้างเราให้เป็นมนุษย์ให้เป็นมักลุกที่มีสติปัญญานะลำดับแรกเลยเนี่ยเราทุกคนจะต้องรู้ถึงเป้าหมายของเราเสียก่อนนะว่ามักซูดเป้าหมายจุดมุ่งหมายของเราคืออะไรแล้วเมื่อรู้แล้วนะศึกษาแล้วว่าเป้าหมายของเราคืออะไรหลังจากนั้นก็เอาเป้าหมายนั้นวางไว้ข้างหน้า
นะและพยายามหาหนทางพยายามขวนขวายที่จะทำให้เราเนี่ยไปสามารถไปถึงเป้าหมายนั้นนะด้วยความปลอดภัยสามารถจะไปถึงเป้าหมายนั้นด้วยความสำเร็จนะแต่พี่น้องที่มีเกียรติมนุษย์เมื่ออัลลอฮ์สร้างมาแล้วส่งมาอยู่ในโลกดุนยาการใช้ชีวิตของมนุษย์ในโลกดุนยาเนี่ยนะเมื่อผ่านสิ่งต่างๆอัสบาบวัตถุเงินทองสิ่งของลูกหลานครอบครัวอะไรต่างๆเหล่านี้ที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตของมนุษย์คนหนึ่งนะผ่านเข้ามาในชีวิตของแต่ละคนมันทำให้เขาไปหมกมุ่นไปทุ่มเทนะไปเหน็ดเหนื่อยกับสิ่งต่างๆเหล่านั้นจนกระทั่งลืมเป้าหมายของตัวเองจนกระทั่งลืมเป้าหมายของตัวเองคิดว่าเป้าหมายของฉันก็คือโลกดุนยานี่แหละเป้าหมายของฉันก็คืออัสบับต่างๆนะครอบครัวการงานอาชีพเงินทองทรัพย์สินนี่คือเป้าหมายของฉันนะซึ่งสิ่งเหล่านี้พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายมันเป็นสิ่งที่เป็นอันตรายมันเป็นสิ่งที่เราทุกคนจะต้องบอกจะต้องศึกษาจะต้องทำความเข้าใจว่าเป้าหมายของเราคืออะไรและสิ่งเหล่านี้แหละอัลลอฮฺตะอาลาได้ส่งบรรดานบีบรรดารอซูลอะลัยฮิมุสสลาตุวัสสลามมาบอกมาชี้แนะมาตักเตือนให้มนุษย์ได้เข้าใจว่าโอ้มนุษย์ทั้งหลายเป้าหมายของเจ้าทั้งหลายคือโลกหน้าสถานที่ที่เป็นมักซูดเป้าหมายที่พวกเจ้าทั้งหลายกำลังเดินทางไปเนี่ยมันอยู่ข้างหน้าไม่ใช่โลกดุนยานี้ไม่ใช่อัสบาบวัตถุต่างๆในโลกดุนยานี้ที่พวกเจ้าทั้งหลายกำลังเหน็ดเหนื่อยทุ่มเทกับมันไม่ใช่เป้าหมายของพวกเจ้านะการดะวะเชิญชวนของบรรดานบีบรรดารอซูลการพยายามบุญงานศาสนาของบรรดารอซูลนบีต่างๆเหล่านั้นนะมันเป็นสิ่งที่มาบ่งชี้เป็นสิ่งที่มาแนะนำชี้หนทางและเป็นการตักเตือนมนุษย์ให้มนุษย์เข้าใจว่าเป้าหมายของเขาคืออะไรนะด้วยกับงานศาสนาที่เราเคลื่อนไหวเราพยายามอยู่ในทุกวันนี้พี่น้องที่มีเกียรติต้องการทำให้ตัวเราเนี่ยได้รู้ถึงเป้าหมายของตัวเราเองและทำอย่างไรให้นะผู้มนุษย์ทั้งหมดนะผู้มีอีหม่านทุกคนได้เข้าใจได้ทุ่มเทนะได้ให้ความคิดของเขาการเตรียมตัวของเขานั้นเพื่อไปสู่เป้าหมายที่แท้จริงของเขาที่อัลลอฮฺตะอาลาได้สร้างขึ้นมาतो ये जो अंबिया अलैहिस्सलाम वाली मेहनत है तो अल्लाह ताला ने इस मेहनत को हज़रत आदम अलैहिस्सलाम जो शुरू से इस मेहनत को चलाया और हर ज़माने में ये मेहनत अंबिया अलैहिस्सलाम आते रहे और इस मेहनत को चलाते रहे यहाँ तक कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी यही मेहनत फरमाई कि जिसके ज़रिए से पूरे आलम में अल्लाह ताला ने इस दीन को पहुँचाया और इंसानों के सामने इनके मकसद को बयान फरमाया और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद इस मेहनत को जारी रखने के लिए अल्लाह ताला ने उस उम्मत को जिम्मेदारी दी कि अंबिया अलैहिस्सलाम का आना और उनका सिलसिला तो ख़त्म हो गया लेकिन अंबिया वाली मेहनत इसकी ज़रूरत तो क़यामत तक है तो इसलिए नबी की तो ज़रूरत नहीं है लेकिन अंबिया अलैहिस्सलाम जो मेहनत को लेकर आए अब ये उम्मत की ज़िम्मेदारी दी गई कि ये उम्मत का हर शख्स इस मेहनत को करे ताकि ये मेहनत दुनिया में जारी रहे क़यामत तक चलते रहे और हर ज़माने में ये मेहनत होती रही हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपने अपने सहाबा इकराम रज़ियल्लाहु तआला अजमईन को उनको इस मेहनत पे खड़ा फरमाया और तैयार किया कि अपनी ज़िंदगी को अपने जान माल को अल्लाह के मुबारक दीन के लिए क़ुर्बान करे और उस पर मेहनत करे ताकि दीन दुनिया में के कोने कोने में पहुँच जाए हज़रत सहाबा इकराम रज़ियल्लाहु तआला अजमईन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस दीन को लिया और दीन की मेहनत को लिया और वो इस मेहनत के लिए खड़े हो गए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के बाद भी वो इस मेहनत को जारी रखे कि जिसके ज़रिए से अल्लाह का मुबारक दीन पूरे आलम में फैल गया। आज हम जहाँ बैठे हैं जिन मुल्कों में हैं कि दुनिया के किनारे किनारे में हम देखते हैं कि हर जगह ईमान वाले हैं हर जगह दीन पहुँचा है हालांकि उस ज़माने में सफ़र का मुवासलात का वो ज़राए मौजूद नहीं थे जो आज मौजूद है कि बात पहुँचाई जाए या ख़ुद पहुँच जाए
ये बहुत आज के जैसे सहूलतें नहीं थी, लेकिन उसके बावजूद ज़बान की दिक्कतें थी। इन तमाम के बावजूद हज़रत सहाबा इकराम रज़ियल्लाहु तआला अजमाइन, ताबईन, तबअ ताबईन, ये तमाम लोगों ने जो जिम्मेदारी हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके ऊपर सुपुर्द की थी, तो उस जिम्मेदारी को उठाते हुए पूरे आलम में फैल गए और पूरे आलम में जाकर उस मेहनत को जारी रखा जिस मेहनत को लेकर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए थे। तो इसकी वजह से आज इतने सालों के बाद 1400 से ज़्यादा 1400 साल से ज़्यादा हो गए, लेकिन उसके बावजूद दीन दुनिया में बाकी है। और दुनिया के मुल्कों में और किनारों में कहीं भी चले जाए, जमातें जो जाती है पूरे आलम के इलाक़ों में, मुल्कों में, कोने कोने में, तो वहाँ सब ईमान वालों को पाती है। चाहे हालात कुछ मुख्तलिफ होते हैं, लेकिन कि जब जहाँ मेहनत होती है तो उसके नताइज आज भी नज़र आते हैं। तो ये मेहनत अल्लाह ताला ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए से इस उम्मत को अता फरमाया, क्योंकि ये पूरी इंसानियत की ज़रूरत है कि जैसा कहा गया कि इंसान को अपने मकसद को समझना और इस मकसद पे चलना और उस मकसद पे चल के अपने मकसद तक पहुँचना, ये बहुत अहम है। तो इस अहम बात के लिए अल्लाह ताला ने अंबिया अलैहिस्सलाम को भेजा और अंबिया वाली मेहनत को चलाया, ताकि हर ज़माने में ये मेहनत चलते रहे और इस मेहनत के ज़रिए से इंसानों तक ये बात पहुँचाई जाए और इंसानों को अपने मकसद को समझाया जाए और मकसद पे खड़ा किया जाए, ताकि इंसान कामयाब हो जाए। อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงแต่งตั้งรอซูลศาสนทูตของพระองค์ลงมาบนหน้าโลกดุนยานี้นะเริ่มต้นตั้งแต่มนุษย์คนแรกอัลลอฮฺตะอาลาก็แต่งตั้งเป็นรอซูลคนแรกนะผู้ที่จะมาเรียกร้องผู้ที่จะมาประกาศเชิญชวนให้มนุษย์ได้รู้จักอัลลอฮ์ได้เข้าใจถึงเป้าหมายการดำเนินชีวิตนั่นก็คือตั้งแต่ท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามนะเรื่อยมาแต่ละยุคแต่ละสมัยจะมีนบีมีรอซูลที่อัลลอฮ์ส่งมาอัลลอฮ์ตะอาลาแต่งตั้งมาเพื่อจะให้เรียกร้องนะเชิญชวนแนะนำมนุษย์ให้เข้าใจถึงเป้าหมายการดำเนินชีวิตเรื่อยมาจนกระทั่งถึงรอซูลท่านสุดท้ายคือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะท่านได้ทุ่มเทท่านได้เสียสละนะเพื่อที่จะให้มนุษย์ได้เข้าใจได้รู้ถึงเป้าหมายของตัวเองนะรู้ถึงเป้าหมายในการดำเนินชีวิตแล้วอัลลอฮฺตะอาลาก็ได้ตัดสินมาแล้วว่านบีรอซูลเนี่ยมาสิ้นสุดที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหลังจากนี้แล้วเนี่ยอัลลอฮฺจะไม่ส่งไม่แต่งตั้งนบีรอซูลท่านใดมาอีกบนหน้าโลกดุนยาแต่ว่างานศาสนาการชี้แนะการเชิญชวนมาสู่ศาสนามาสู่หนทางแห่งการเข้าใจถึงเป้าหมายการดำเนินชีวิตของมนุษย์เนี่ยมันจำเป็นจะต้องมีอยู่ต่อไปจนกระทั่งถึงวันกิยามะห์นะด้วยเหตุนี้เองอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงได้มอบหมายอัลลอฮฺตะอาลาจึงได้ให้ความรับผิดชอบของการพยายามกับงานศาสนาเนี่ยให้กับอุมมะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้กับผู้ที่มีอีมานทุกคนในอุมมะห์นี้ให้กับเราท่านทั้งหลายที่เรามีอีมานเรามีกะลิมะห์นะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหลังจากที่ถูกแต่งตั้งท่านรอซูลได้พยายามกับผู้คนในยุคนั้นนะจนกระทั่งพวกเขากลายเป็นซอฮาบะห์พวกเขากลายเป็นผู้ที่ให้การช่วยเหลือให้การสนับสนุนเคียงบ่าเคียงไหลกับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนอกเหนือจากพวกเขาอีหม่านศรัทธาแล้วปฏิบัติตามคำสั่งของอัลเลาะห์ปฏิบัติตามแนวทางของท่านรอซูลแล้วเนี่ย หน้าที่ของพวกเขาก็คือเผยแพร่และพยายามบนงานศาสนาออกไปเชิญชวนออกไปพยายามกับผู้คนเพื่อให้ผู้คนได้รู้ได้เข้าใจถึงมักซูดเป้าหมายการดำเนินชีวิตของพวกเขาและพี่น้องทั้งหลาย ถ้าหากว่าเราจะเทียบปัจจัยต่างๆสื่อต่างๆความสะดวกสบายต่างๆของคนในยุคนั้นกับคนในยุคปัจจุบันสะดวกสบายการเดินทางก็สะดวกการสื่อสารก็สะดวกนะเราสามารถที่จะสื่อสารติดต่อกันได้อย่างง่ายดายแต่ในยุคนั้นพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายการเดินทางยากลำบากการสื่อสารยากลำบากนะจะต้องปากต่อปากจะต้องไปหาตัวต่อตัวจะต้องเดินทางด้วยความยากลำบากซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ท่านรอซูลเองนะได้ฟันฝ่าบรรดาซอฮาบะห์เองเนี่ยได้ตรากตรำกับความลำบากต่างๆเหล่านี้จนกระทั่งเราเห็นว่า 1,400 กว่าปีนะ 1,440 กว่าปีแล้วที่ผ่านมาศาสนาอิสลามแผ่ขยายไปบนหน้าผืนแผ่นดิน
1,400 กว่าปีที่ท่านรอซูลจากไปศาสนาอิสลามไม่ได้หมดไปพร้อมกับท่านรอซูลนะแต่ศาสนาอิสลามค่อยๆแผ่ขยายปัจจุบันนี้เราสามารถที่จะเดินทางไปบนหน้าพื้นแผ่นดินนี้ในประเทศต่างๆแล้วเราจะเห็นว่าในประเทศต่างๆนะทั่วทุกมุมโลกจะมีคนที่มีอีหม่านมีคนที่ศรัทธามีมุสลิมมีผู้ที่ภักดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและหลายๆสถานที่เราลองเดินทางไปบนหน้าโลกดุนยาเนี่ยหลายๆประเทศที่เราเดินทางไปเราจะพบญะมาอะห์ที่มีการเสียสละมีการเดินทางออกไปในหนทางของอัลลอฮ์เพื่อพยายามบนงานนี้ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและบรรดาซอฮาบะห์นะพวกเขาทั้งหลายได้ทุ่มเทเสียสละไว้นะด้วยเหตุนี้เองพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายเป้าหมายใดที่ท่านรอซูลได้เสียสละทุ่มเทซอฮาบะห์ได้เสียสละทุ่มเทบรรดาตาบีอีนบรรดาตาบีอิตตาบีอินการเสียสละการเหน็ดเหนื่อยของพวกเขาความลำบากของพวกเขาจนกระทั่งศาสนาที่สมบูรณ์เนี่ยตกทอดมาถึงเราในวันนี้นะและด้วยกับในยุคนี้นะด้วยกับการเสียสละเพียงเล็กน้อยที่เราอาจจะเทียบไม่ได้กับการเหน็ดเหนื่อยการเสียสละของคนในยุคก่อนๆแต่อัลลอฮฺตะอาลาก็ให้ผลลัพธ์เกิดขึ้นนะความเจริญนะการเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นนะครับในทุกหย่อมย่าที่มีงานศาสนามีการเคลื่อนไหวมีการเสียสละมีการเชิญชวนมีการเรียกร้องมีการเป็นห่วงซึ่งกันและกันมีการแนะนำซึ่งกันและกันว่าเป้าหมายการดำเนินชีวิตของเราคืออะไรที่อัลลอฮ์ส่งเรามาในโลกดุนยาเมื่อมีการพยายามเช่นนี้เกิดขึ้นอัลลอฮ์ตะอาลาให้การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในสถานที่แห่งนั้นไม่ว่าจะเป็นในประเทศของเราในประเทศอื่นๆในต่างประเทศนะทุกประเทศมีการพยายามบนงานศาสนาอันนี้บนรูปแบบอันเดียวกันมักซูดเป้าหมายอันเดียวกันชีวิตทรัพย์สินเวลาของตนเองเพื่อให้ตัวเราเองและให้มนุษยชาติได้เข้าใจถึงเป้าหมายและให้ทุกคนเนี่ยนะได้เอาตัวของเขามาอยู่ในเป้าหมายอันนี้ไม่หลงลืมเป้าหมายของตัวเองไม่ไปหมกมุ่นกับสิ่งที่ไม่ใช่เป้าหมายไม่ไปหมกมุ่นกับสิ่งที่มันไม่ใช่มักซูดนะให้สละเวลาชีวิตของตัวเองเนี่ยมาทุ่มเทเสียสละกับสิ่งที่เป็นมักซูดเป้าหมายอันนี้इसलिए इस मेहनत में सबसे ज़्यादा अहम क्या है कि हम ये है कि सबसे पहले इंसान का यकीन सही हो जाए ईमान बन जाए क्योंकि बुनियादी बात यह है कि अपने खालिक और मालिक को पहचानना कि जब तक इंसान अल्लाह को पहचानेगा नहीं तब तक अल्लाह के हुक्मों को अल्लाह के दीन को क्या पहचानेगा कि सबसे पहली चीज़ अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जो लोगों को दावत दी वो एक अल्लाह की तरफ दावत दी कि एक अल्लाह पर ईमान लाओ उस एक अल्लाह को पहचानो उसका यकीन दिल में बिठाओ कि उसको करता धरता मानो तो सबसे बुनियादी मेहनत अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जो थी वो ईमान की मेहनत थी तो आज ये मुबारक दावत की मुबारक मेहनत भी यही ईमान की मेहनत है कि जब सबसे पहले जो बुनियाद जो दिल के अंदर होती है जैसे दरख्त वो ज़मीन में मजबूत होता है तो दरख्त बड़ा भी होता है फल भी आते हैं फूल भी आते हैं फल भी आते हैं और मीठे मीठे फल मिलते हैं उसमें से कि जब तक ज़मीन के अंदर वो दरख्त जो है मजबूती से हो तो फिर वो दरख्त से तमाम फ़ायदे जो है वो इंसान को हासिल होते हैं तो इसी तरह बुनियाद जो है वो ईमान है कि दिल के अंदर दिल की ज़मीन के अंदर ये ईमान उतर जाए और जब ईमान उतर जाता है क्योंकि अल्लाह ताला ने कुरान शरीफ में भी एक दरख्त से ही मिसाल दिया है अलम तरा कैफ ज़रबल्लाहु मसलन कलिमतन तय्यबतन कशजरतिन तय्यबा अस्लुहा साबितुन व फरुहा फिस्समा कि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि देखो कि अल्लाह ताला मिसाल बयान फरमा रहे हैं कि कलिमा तय्यबा जो ईमान का कलिमा है ला इलाहा इल्लल्लाह जो कलिमा है तो ये कलिमा अल्लाह ताला इसकी मिसाल बयान फरमाते हैं जैसे अच्छा एक दरख्त हो कि वो ज़मीन में मजबूत हो और उसके शाखे आसमान की तरफ ऊंचाई की तरफ जा रही हो तो इसी तरह ईमान को अल्लाह ताला बयान फरमाते हैं कलिमत तय्यबा के मुबारक कलिमा ये पाक कलिमा जो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह वाला कलिमा है
तो ये कलिमा इसी तरह है कि दिल में जब इसका यकीन उतरता है और यकीन मजबूत हो जाता है तो फिर इसमें से इंसान के अंदर से अच्छे आमाल निकलने शुरू होते हैं और अच्छे अखलाक आने शुरू होते हैं। जिस तरह दरख्त से फ़ायदा तमाम इंसानों को फ़ायदा होता है, उसके साए में इंसान बैठता है, गर्मी से थोड़ी राहत मिल जाती है और उसके अंदर फूल आते हैं और उसके अंदर फल आते हैं और फल में रस होता है, मिठास होती है। तो ये तमाम चीज़ें दरख्त जो है, इन दरख्तों का फ़ायदा होता है। तो इसी तरह ईमान वाला अगर इसके दिल में ईमान उतर जाए तो ये ईमान वाले के अंदर से इबादत भी निकलते हैं, मुआशरा भी उसका सही होता है, उसके मामलात भी सही होते हैं, उसके अखलाक बहुत ऊंचे होते हैं और वो अखलाक इतने मीठे होते हैं कि हर एक को खींचता है अपने तरफ। तो इसी तरह अल्लाह ताला कुरान शरीफ में कलिमतुत तय्यबा का उसकी मिसाल बयान फरमाते हैं। तो इसलिए मोहतरम बुजुर्गों और दोस्तों, दावत की मुबारक मेहनत यही है कि ईमान दिल में उतर जाए, कि जो ज़बानों पर है और ज़बान से जो कलिमा हम कहते हैं ये हमारे दिल में उतर जाए। कि जब दिल में ये कलिमा आ जाएगा और दिल में यकीन बैठ जाएगा तो ये तमाम चीज़ें सही होना, दुरुस्त होना शुरू हो जाएगी। और जब इंसान की ज़िंदगी सही होगी, दुरुस्त होगी, तो इंसान की ज़िंदगी के दुरुस्त होने की वजह से दुनिया के हालात भी सही होते हुए आएंगे। ये तमाम चीज़ें एक दूसरे से मुताल्लिक है कि ईमान का बनना, ये आमाल का बनना ये ईमान पर मबनी है, ईमान के बनने पर मबनी है। कि जब ईमान बनेगा तो आमाल बनेंगे और आमाल सही होंगे तो अल्लाह ताला दुनिया के हालात को भी दुरुस्त फरमाएगा। พี่น้องที่มีเกียรติ งานศาสนาหนทางที่บรรดานบีบรรดารอซูลได้พยายามมันจะมีปัจจัยหลักที่สำคัญนะครับเป็นพื้นฐานแรกที่สำคัญที่สุดเป็นรากฐานของงานศาสนานั่นก็คืออีหม่านและยะกีนที่ถูกต้องอีหม่านยะกีนที่สมบูรณ์อีหม่านยะกีนที่เข้มแข็งที่มันยังรากลึกเข้าไปในหัวใจของมนุษย์นะซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เปรียบเทียบนะอีหม่านเปรียบเทียบกะลิมะฮ์ฏอยยิบะห์นะพระองค์ได้ทรงบะยานพระองค์ได้ทรงอธิบายในอัลกุรอานว่าเปรียบเทียบเหมือนกับต้นไม้ที่สมบูรณ์ต้นหนึ่งหากว่าต้นไม้ต้นหนึ่งนะมันมีรากของมันที่อุดมสมบูรณ์รากที่ยิ่งยังลึกลงไปในพื้นดินเท่าไหร่มากเท่านั้นลำต้นของมันจะแข็งแรงมากเท่านั้นกิ่งก้านของมันจะแผ่ขยายออกไปอย่างสมบูรณ์ดอกที่ออกมาสมบูรณ์ผลที่ออกมาสมบูรณ์น้ำที่คั้นออกมาจากผลไม้จากต้นนั้นมันจะมีความหวานมีความหอมหวานมีความสมบูรณ์ซึ่งพื้นฐานหลักสำคัญที่สุดคือรากที่สมบูรณ์รากที่ยังลึกเข้าไปในพื้นดินซึ่งพระองค์อัลเลาะห์ตะอาลาได้เปรียบเทียบนะเจ้าไม่เห็นหรือว่านะกะลิมะฮ์ฏอยยิบะห์เนี่ยเปรียบเสมือนกับต้นไม้ที่สมบูรณ์ต้นหนึ่งที่รากของมันเนี่ยยังรากลึกลงไปและลำต้นของมันกิ่งก้านของมันนั้นนะสูงตระหง่านขึ้นไปถึงฟากฟ้านะเพราะนั้นพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายตรงเนี้ยนะกะลิมะฮ์ฏอยยิบะห์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์เปรียบเทียบเหมือนกับต้นไม้และหัวใจของมนุษย์เปรียบเทียบเหมือนกับพื้นแผ่นดินถ้าหากว่ามนุษย์พยายามกับกะลิมะฮ์อันนี้พยายามกับอีหม่านอันนี้ด้วยกับไม่ใช่เพียงพูดออกมาด้วยปากของเขาไม่ใช่กล่าวกะลิมะฮ์ด้วยลิ้นของเขาเท่านั้นแต่เขาจะต้องพยายามขั้นต่อไปก็คือเอากะลิมะฮ์นี้เข้ามาสู่ในหัวใจนะให้รากยังลึกเข้าไปในก้นบึ้งของหัวใจของเขามีความเชื่อมั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีการอีหม่านยะกีนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺตะอาลาเท่านั้นเป็นผู้ทรงสร้างอัลลอฮฺตะอาลาเท่านั้นเป็นผู้ทรงอำนาจนะกุดเราะห์นั้นอยู่ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกสิ่งทุกอย่างนั้นอยู่ที่ความประสงค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยกับอำนาจของพระองค์พระองค์ไม่ต้องพึ่งพาอาศัยมักลุกใดๆนะประโยชน์และโทษอยู่ที่อำนาจอยู่ความประสงค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสิ่งต่างๆเหล่านี้นะเราพยายามพูดเราพยายามคิดพยายามมองพยายามฟังเพื่อที่จะให้
ไม่เพียงแต่อยู่ที่ปลายลิ้นของเราเท่านั้นแต่ต้องให้เข้าไปสู่ในหัวใจของเราและเมื่อดังที่กล่าวว่าเมื่อต้นไม้มันสมบูรณ์รากฐานมันสมบูรณ์ลำต้นสมบูรณ์กิ่งก้านสาขาดอกใบสมบูรณ์เนี่ยมันจะยังประโยชน์ให้กับมัคลุกอื่นๆมากมายมนุษย์ได้รับประโยชน์มัคลุกอื่นๆได้รับประโยชน์จากต้นไม้ต้นนั้นที่มันอะไรที่กิ่งก้านของมันแผ่ขยายสมบูรณ์นะมนุษย์สัตว์สามารถที่จะอาศัยร่มเงาจากมันสามารถที่เอาประโยชน์จากใบของมันสามารถได้รับประโยชน์จากดอกของมันสามารถได้รับประโยชน์จากผลของมันความหอมหวานของผลไม้จากต้นนั้นนะใครๆก็ปรารถนาคนก็ปรารถนานะสิ่งถูกสร้างอื่นๆก็ปรารถนาอยากที่จะเข้ามาใกล้นะเพราะว่าเห็นว่าได้รับประโยชน์จากต้นไม้ต้นนี้เช่นเดียวกันพี่น้องทั้งหลายถ้าหากว่าบุคคลหนึ่งพยายามกับอีหม่านพยายามกับยะกีนจนกระทั่งยังรากลึกเข้าไปในหัวใจของเขาสิ่งที่มันเผยและเติบโตขึ้นมาเจริญงอกงามออกมาจากตัวของเขานั่นก็คือการปฏิบัติอามานที่ดีอามานที่สมบูรณ์ตามมาด้วยในเรื่องมุอาชะเราะห์ที่สวยงามมุอามาละห์ที่สมบูรณ์ที่ถูกต้องตามหลักการนะตามความต้องการของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะเผยออกมาจากตัวเขามันจะเผยออกมาจากการปฏิบัติของเขามันจะแสดงออกมาจากตัวของบุคคลนั้นซึ่งพื้นฐานที่สำคัญที่สุดจะต้องมีอีหม่านยะกีนที่ถูกต้องอีหม่านยะกีนที่สมบูรณ์ที่อยู่ในหัวใจแล้วมันก็จะยังประโยชน์ให้กับตัวเขาเองนะการปฏิบัติที่ถูกต้องยังประโยชน์ให้กับคนรอบข้างยังประโยชน์ให้กับมนุษย์ทั้งหมดนะครับด้วยกับการปฏิบัติที่ดีอัลลอฮฺตะอาลาส่งเหตุการณ์ที่ดีต่างๆลงมานะเพราะฉะนั้นพื้นฐานที่สำคัญที่สุดของนบีและรอซูลต่างๆที่มาพยายามเขาพยายามบนกะลีมะห์พยายามบนอีหม่านพยายามบอกพยายามอธิบายให้มนุษย์เข้าใจว่าสิ่งแรกที่เราทุกคนต้องพยายามนั้นคือการรู้จักอัลลอฮ์การเข้าใจถึงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์แล้วเมื่อนั้นเมื่อบุคคลหนึ่งรู้จักอัลลอฮ์อย่างแท้จริงเขาเข้าใจถึงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์อย่างแท้จริงเขาสามารถปฏิบัติตามทุกๆฮุกมทุกๆอะห์กามของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้อย่างสมบูรณ์तो मोहतरम बुजुर्गों और दोस्तों तो ये तमाम हालात का दुरुस्त होना ज़िंदगी का बनना ये तमाम इन चीज़ों पे मबनी है और दुनिया में हर एक ये चाहता है कि ज़िंदगी बन जाए और इंसान ज़िंदगी में कामयाब हो जाए हर एक ये चाहता है और दुनिया में हर एक ये मेहनत ये कर रहा है कि ज़िंदगी में कामयाब हो जाए लेकिन अल्लाह ताला ने कामयाबी रखी है उसके दीन में तो ये चीज़ को समझना है और इस चीज़ को पूरी दुनिया तक पहुंचाना है कि कामयाबी अल्लाह ताला ने उसके मुबारक दीन में रखी है और दीन ज़िंदगी में आना है तो दीन की मेहनत होना है कि जब अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम आते थे मेहनत करते थे तो लोग मुतवज्जे होते थे और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी तशरीफ़ लाए तो शुरू में कोई नहीं था आप अकेले तन्हा थे लेकिन जब उस पर जमे रहे कि बहुत सारे मुखालिफतें हुई और अपने बस्ती वाले मक्के वाले रिश्तेदार तमाम मुखालिफत करते रहे लेकिन हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी मेहनत पर यकीन के साथ जमते रहे तो हालात बदलते रहे यहाँ तक कि जब हज्जतुल वदा में 1.25 लाख सहाबा इकराम अजमाइन आपके साथ जमा हुए और उसके बाद हम देखते हैं कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के बाद ये दीन किस तरह दुनिया में फैला और आज तक इतने सालों के यानी 1400 साल के बाद भी इतने सदियों के बाद भी ये दीन किस तरह बाकी है तो ये मेहनत का नतीजा है कि अल्लाह ताला ने दुनिया को दारुल असबाब बनाया कि हर चीज़ के लिए कोई सबब होती है हर चीज़ के लिए मेहनत होती है कि जब मेहनत इंसान करता है तो उसका नतीजा अल्लाह ताला ज़ाहिर फरमाते हैं किसान खेती पे मेहनत करता है तो खेती तैयार होती है फसल तैयार होती है ताजिर तिजारत पे मेहनत करता है तो तिजारत आगे बढ़ती है और इसी तरह हर फन में और हर शोबे में जब उस शोबे की मेहनत होती है तो वो शोबा आगे बढ़ता है तो इसी तरह अल्लाह ताला ने दीन को भी रखा है कि दीन की मेहनत अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मेहनत तो ये मेहनत से दीन आगे बढ़ेगा
लोगों में दीन आएगा, लोग ज़िंदगी के मकसद को समझेंगे, चैन और सुकून ज़िंदगी में आएगा। क्योंकि हर इंसान यही चाहता है कि चैन और सुकून की ज़िंदगी, कामयाबी वाली ज़िंदगी। अल्लाह ताला फरमाते हैं मन आमिला सालिहन मिन ज़करिन औ उन्सा व हुवा मुमिन फलनुहयिन्नहु हयातन तय्यिबा, कि जो ईमान के साथ नेक अमल करेगा, मन आमिला सालिहन मिन ज़करिन, चाहे मर्द हो औरत हो, लेकिन नेक अमाल होंगे, उसके अमाल अच्छे होंगे, वह मुमिन, ईमान के साथ। क्योंकि ईमान शर्त है कि ईमान के साथ जब इंसान नेक अमल करेगा, ज़िंदगी को नेक बनाएगा, तो अल्लाह ताला फरमाते हैं फलनुहयिन्नहु हयातन तय्यिबा, कि हम ज़रूर उसको हयात तय्यिबा अता फरमाएंगे, पाक ज़िंदगी अता फरमाएंगे। तो दुनिया में हर एक ये चाहता है कि अच्छी ज़िंदगी मिल जाए, कि उसकी ज़िंदगी अच्छी बन जाए। जो इंसान दुनिया के मकसद बनाया वो भी चाहता है कि दुनिया की ज़िंदगी अच्छी बन जाए, और जो इसको आखिरत का यकीन है तो उसको तो दोनों ज़िंदगियों को अच्छी बनाना है, कि दुनिया की ज़िंदगी को भी अच्छी बनाना है और आखिरत की ज़िंदगी को भी अच्छा बनाना है। तो इसके लिए यही रास्ता है कि इंसान अपने खालिक को, मालिक को पहचाने, और पहचानने के बाद उस खालिक और मालिक के अहकाम को पहचाने और उसके मुताबिक अपनी ज़िंदगी को बनाए। कि ये दो चीज़ें हैं कि ईमान है कि इल्म है। ईमान भी ज़रूरत है और ईमान के बाद दीन का इल्म भी ज़रूरत है। तो ये दोनों चीज़ों के ज़रिए से ईमान इंसान को आगे बढ़ाता है, दीन पे चलाता है, और इल्म उसको सही रास्ता दिखाता है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईमान की मेहनत भी लेकर आए, और उसके बाद ज़िंदगी गुजारने का तरीका, उसका इल्म भी उम्मत को अता फरमाया। तो इन चीज़ों को लेके हमें भी आगे बढ़ना है कि हमें भी ईमान की मेहनत को बनाते हुए, ईमान की मेहनत को करते हुए अपने ईमान को बनाना है, और इस मेहनत को करते करते दुनिया में भी ये ईमान को पहुंचाना है। तो ईमान और इल्म ये दोनों बहुत अहम है कि एक तो ईमान को बनाकर सही यकीन अपना बनाए और इल्म की रोशनी में अपनी ज़िंदगी गुजारे, तो फिर हर इंसान की दुनिया की ज़िंदगी भी बनेगी, दुनिया में भी चैन और सुकून और इत्मीनान होगा, और दुनिया की ज़िंदगी भी खुशगवार बनेगी, और मौत भी आसान होगी, और मौत के बाद की ज़िंदगी भी हमेशा हमेशा की कामयाबी की तरफ इंसान बढ़ेगा। तो ये मेहनत इसीलिए है कि ताकि ये बात हमारी भी समझ में आ जाए और हमारी भी फ़िक्र में आ जाए, और ये पूरी इंसानियत तक ये बात पहुंच जाए, और हर इंसान कामयाब हो जाए, और हर इंसान की ज़िंदगी बन जाए, दुनिया की भी ज़िंदगी बन जाए, आखिरत की ज़िंदगी भी बन जाए, और हमेशा हमेशा के जहन्नम से उसकी नजात हो जाए। तो ये ऊंची फ़िक्र के साथ ये मुबारक मेहनत अल्लाह ताला ने हमें अता फरमाया। สภาพการที่ดีนะการมีชีวิตอยู่อย่างสุขสบายการได้รับความสำเร็จสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ทุกคนต้องการนะไม่ว่าจะเป็นคนมีศาสนาคนไม่มีศาสนาทั้งผู้ชายและผู้หญิงทุกคนปรารถนาความสุขความสำเร็จนะในชีวิตแต่ความสุขความสำเร็จที่แท้จริงพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายอัลลอฮฺตะอาลาไม่ได้กำหนดไม่ได้วางไว้ในโลกดุนยานี้ความสุขและความสำเร็จที่แท้จริงคือความสุขความสำเร็จในโลกหน้าในชีวิตที่ถาวรนะถ้าหากว่าเป็นชาวดุนยาเขาก็จะทุ่มเทจะเหน็ดเหนื่อยนะเพื่อเป้าหมายของเขาที่จะให้เขามีความสุขในโลกนี้แต่สำหรับคนที่มีอีหม่านนะครับนะคนที่มีอีหม่านเราจะไม่คิดเพียงเท่านั้นว่าเราจะให้ตัวเราเนี่ยได้รับความสำเร็จได้รับความปลอดภัยได้รับความสุขเพียงในโลกนี้เท่านั้นแต่คนอีหม่านเนี่ยเขาจะต้องมองนะผ่านโลกดุนยานี้ไปสู่โลกหน้าว่าความสำเร็จที่แท้จริงนั้นอัลลอฮฺตะอาลาได้กำหนดไว้ในโลกหน้าแล้วเขาก็จะใช้เวลาของเขาทุ่มเทเพื่อจะขวนขวายให้ได้เป้าหมายได้รับความสุขความสำเร็จในโลกหน้าดังนั้นฮาลาลสภาพการต่างๆที่อัลลอฮฺตะอาลาส่งมาเนี่ยนะมันเกิดขึ้นในชีวิตมันผ่านเข้ามาในชีวิตของมนุษย์ของคนทุกๆคนนะ
แต่ว่าในสิ่งที่เป็นพื้นฐานที่สำคัญดังที่กล่าวมาแล้วว่าการพยายามกับอีมานพยายามกับยะกีนเพื่อให้มนุษย์ได้เข้าใจถึงเป้าหมายการดำเนินชีวิตและพร้อมๆกันนั้นพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายเมื่ออีมานถูกต้องการปฏิบัติมันก็จะออกมาในรูปแบบที่ถูกต้องการปฏิบัติในสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาพอพระทัยการปฏิบัติในสิ่งที่ทำให้อัลลอฮฺตะอาลาประทานความสุขความสำเร็จประทานชีวิตที่ดีให้นะที่อัลลอฮฺตะอาลากล่าวในอัลกุรอานนะมันอามิลซอลิฮันมินซะกะรินเอาอุนซาผู้ใดก็ตามนะที่เขาได้ปฏิบัติอามันความดีไม่ว่าเขาจะเป็นชายหรือเป็นหญิงก็ตามโดยมีเงื่อนไขว่าจะต้องเป็นผู้มีอีหม่านนะการปฏิบัติความดีโดยไร้ซึ่งการศรัทธาไร้ซึ่งการอีหม่านความดีอันนั้นมันไม่มีผลตอบแทนใดๆมันไม่มีค่าดีใดๆในทัศนะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะต้องเป็นคนที่มีอีหม่านมีความมั่นใจมียะกีนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อเขาปฏิบัติความดีนะตามความต้องการตามความประสงค์ของอัลลอฮฺตะอาลาอย่างเคร่งครัดนะผลที่ตามมาคืออัลลอฮฺตะอาลาสัญญาว่าจะประทานฮายาตันฏอยยิบะห์ให้กับเขาประทานชีวิตที่ดีให้กับเขาซึ่งชีวิตที่ดีอันเนี้ยนะถ้าหากว่าคนดุนยาเขาก็เข้าใจว่าเขามีความสุขในดุนยานี่คือฮายาตันฏอยยิบะห์สำหรับเขาแต่สำหรับคนที่มีอีมานสำหรับคนที่รู้จักอัลลอฮฺตะอาลาคนที่มีความยะกีนมั่นใจกับอัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยเขาจะต้องเข้าใจว่าไม่ใช่ความสุขในดุนยาเท่านั้นแต่ความสุขที่แท้จริงคือชีวิตในโลกหน้าชีวิตที่เราทุกคนจะต้องไปประสบเราทุกคนจะต้องเดินทางไปนะด้วยนี้พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายแนวทางที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พยายามเนี่ยนะท่านได้พยายามทั้งอีหม่านนะในเรื่องของอีหม่านและพร้อมๆกันนั้นท่านรอซูลได้พยายามในเรื่องของอิลมูเช่นเดียวกันนะในเรื่องของความรู้เพราะว่าอีหม่านเนี่ยจะนำพามนุษย์ไปสู่การปฏิบัติในหนทางที่ถูกต้องปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์ตามความต้องการของอัลลอฮ์ตะอาลาต้องการให้เราปฏิบัติสิ่งใดนะเราจะปฏิบัติสิ่งนั้นอัลลอฮ์ต้องการให้ละทิ้งสิ่งใดเราจะสามารถละทิ้งสิ่งนั้นอันนี้จะต้องใช้พลังของอีหม่านแต่ในขณะเดียวกันควบคู่กับอีหม่านจะต้องมีอิลมูมีการศึกษาหาความรู้ซึ่งอิลมูอันเนี้ยจะนำไปสู่หนทางที่ถูกต้องจะชี้ให้มนุษย์ปฏิบัติในหนทางที่ถูกต้องปฏิบัติในการปฏิบัติที่มันอัลลอฮฺตะอาลาทรงรับนะปฏิบัติอามันที่อัลลอฮฺตะอาลาพอพระทัยนะครับอีมานแล้วก็อิลมูควบคู่กันด้วยการพยายามของท่านรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบรรดาซอฮาบะห์พวกเขาได้เอาสองประการเนี่ยควบคู่กันนะมีอีมานด้วยและพยายามกับการตะลีมด้วยมีพยายามกับหนทางของการเรียกร้องสู่อีมานด้วยเรียกร้องสู่หนทางของการตะลีมของอิลมูด้วยนะสิ่งต่างๆเหล่านี้พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายมันคือหนทางที่จะนำเราท่านทั้งหลายไปสู่เป้าหมายที่ชัดเจนไปสู่เป้าหมายที่แท้จริงนะที่วางไว้ข้างหน้านั่นคือเป้าหมายในโลกอาคิเราะห์ไม่ใช่โลกดุนยานี้ तो इसलिए मेरे मोहतरम बुजुर्गों और दोस्तों अल्लाह ताला ने आज इस ज़माने में ये उम्मत पे करम फरमाया कि आज हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाली मेहनत कि आज दोबारा ज़िंदा फरमाया और आम फरमा दिया कि ये मेहनत ऐसा आसान कर दिया कि इसको हर एक कर सकता है। एक ज़माने में ये सोचा जाता था कि उलमा का काम है, दीन वालों का काम है, जो ताजिर है, काशकार है, खेती करने वाले हैं, जो आम इंसान है, आम मुसलमान है, तो वो कैसे का दीन का काम करेंगे। लेकिन अल्लाह ताला ने इस दावत की मुबारक मेहनत के ज़रिए से ये नेमत जो है आम फरमा दी कि हर एक, जैसे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में हर तरह के लोग जुड़ते थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ। आपके सहाबा में हर तरह के लोग मिलेंगे, बड़े बड़े उलमा भी मिलेंगे, बड़े बड़े फ़ुक़हा भी मिलेंगे, कुरान शरीफ के क़ुर्रा भी मिलेंगे और तफसीर के उलमा भी मिलेंगे, हर तरह के लोग और आम लोग भी मिलेंगे जो ज़्यादा पढ़ना लिखना जानते नहीं थे, जो ज़्यादा कुरान शरीफ जानते नहीं थे या जिनको दूसरे उलूम ज़्यादा मालूम नहीं थे, काशकार थे, बद्दू थे, गाँव के लोग थे, हर किस्म के लोग। तो इसी तरह आज इस ज़माने में अल्लाह ताला ने दीन की मुबारक मेहनत को अल्लाह ताला ने ऐसा आम फरमा दिया कि आज हर एक कर सकता है कि ताजिर भी करता है, मशगूल से मशगूल इंसान भी कर रहा है, डॉक्टर्स भी कर रहे हैं, इंजीनियर्स भी कर रहे हैं, दुनिया के किसी लाइन पढ़े लिखे लोग भी कर रहे हैं और जो है अनपढ़ है, गांव के लोग हैं, जो आम मजदूर लोग हैं, मजदूर तबके के लोग हैं, हाँ, जो गरीब है, मालदार है, हर किस्म के लोग, उलमा है, जाहिल है, दीन नहीं जानता है, वो भी दीन के मेहनत में जुड़ रहा है। तो
तो आज इस काम को अल्लाह ताला ने आम फरमा दिया और हर एक को अपनी ज़िंदगी को बनाने का रास्ता अल्लाह ताला ने खोल दिया कि हर एक दीन की मेहनत कर सकता है, आम इंसान भी कर सकता है, चाहे उससे उसका दीन से कोई ताल्लुक़ नहीं हो, चाहे उसको दीन का इल्म ना हो, चाहे उसके पास माल ना हो। ऐसे ऐसे इलाकों में हम जमातें देखते हैं कि जो अल्लाह के रास्ते में पैदल जमातें चलती है, तो उनके पास कभी अफ्रीका के मुल्कों में कि कभी एक वक्त का खाना होता है, कभी एक वक्त का खाना भी नहीं हुआ होता है, लेकिन उन हालात में जमातें चल रही है, 4-4 महीने पैदल चल रही है। तो ऐसे तंगी की हालत में, ऐसे फ़क्र फाके के हालत में और माल के हालत में दुनिया के हर किस्म के लोग आज इस दीन की मेहनत को कर रहे हैं। तो अल्लाह ताला ने हमें नियामत अता फरमाया और हमें उससे ताल्लुक़ अता फरमाया कि इस मेहनत के ज़रिए से ये रास्ता खोल दिया है कि अपनी ज़िंदगी को बनाए इंसान और पूरे इंसानों की ज़िंदगी को बनाने की मेहनत में लगे रहे, ताकि अल्लाह का दीन दुनिया में ज़िंदा हो जाए और पूरी इंसानियत कामयाब हो जाए, दुनिया में भी कामयाब हो, दुनिया में भी चैन और सुकून और इत्मीनान नसीब हो जाए और मौत भी आसानी से आए, क्योंकि हर एक को मरना है, हर एक को दुनिया से जाना है। लेकिन जाना तो है ही, लेकिन ऐसे कि खुशी के साथ अच्छे हालत में जाए। तो जाना तो हर एक को है, लेकिन इस दीन की मेहनत के ज़रिए से, दीन के ज़रिए से आदमी की मौत भी आसान हो जाती है और खुशी के साथ मौत होती है और इंसान जन्नत के नज़ारे और फरिश्तों के खुशखबरियों को सुनते हुए खुश जाता है और आखिरत में हमेशा हमेशा की कामयाबी कब्र की ज़िंदगी से लेकर जन्नत के हमेशा हमेशा की ज़िंदगी तक उसकी ज़िंदगी बनती है, संवरती है। तो मेरे मोहतरम बुजुर्ग और दोस्तों, तो ये मेहनत अल्लाह ताला ने ऐसी मेहनत अता फरमाई कि हर एक कर सकता है, कोई उज़र नहीं पेश कर सकता है। कि आज हम जमातों में देखते हैं कि ऐसे भी लोग चलते हैं जो पैर से माजूर है, जिनके हाथ नहीं है, जो आँख से माजूर है, जो सिमात से माजूर है, हर हाल में हर इंसान चल रहा है। तो इससे हमें अल्लाह ताला की नियामतों पे कदर करना चाहिए कि अल्लाह ताला ने हमें कितनी नियामतें दी, हमें हाथ पैर दिए, देखने की ताकत दी, आँखों में रोशनी दी, कानों में समात दी और हर तरह की सलाहियतें दी और माल अल्लाह ताला ने हमें अता फरमाया ज़रूरत के एतबार से। तो इन तमाम नियामतों के साथ कि जिनके पास ये नहीं है वो भी कर रहे हैं और जिनके पास माल नहीं है वो भी चल रहे हैं। तो इसलिए हमारे सामने कोई उज़र नहीं कि हम ये उज़र पेश करें कि जो है हमारे पास ये नहीं है, हमारे पास माल नहीं है, हमारे पास वक्त नहीं है, कि हमारे पास और कोई चीज़ नहीं है। तो ये कोई उज़र नहीं है। तो मेरे मोहतरम बुजुर्ग और दोस्तों, हम इरादे करें कि अल्लाह ताला ने मौका दिया है, ज़िंदगी दी है, आज हम ज़मीन के ऊपर चल रहे हैं, कल एक वक्त आएगा कि हम ज़मीन के नीचे चले जाएंगे, हर एक को जाना है। लेकिन जो ज़मीन के ऊपर जो वक्त है वो मौका है। तो इस मौके को हम समझें और इसकी कीमत को समझकर हम इरादे करें और अपने आप को आगे बढ़ाएं कि हम अपनी ज़िंदगी में से, अपने औकात में से, अपनी जिम्मेदारियों में से, अपने कामकाज में से, अपने घर बार की जिम्मेदारियों से थोड़ा सा वक्त निकाले। छोड़ना नहीं है कि तिजारत को छोड़ दे, घर वालों को छोड़ दे, सब कुछ छोड़ के बस निकल जाना है, नहीं। इन तमाम जिम्मेदारियों के साथ, अपनी तिजारत की जिम्मेदारियों के साथ, अपने कामकाज के साथ, अपने घर बार की जिम्मेदारियों के साथ अपने को वक्त निकालना है कि अल्लाह के दीन की मेहनत के लिए अल्लाह के रास्ते में निकल के अपनी ज़िंदगी भी बनाए और पूरी इंसानियत को इस रास्ते में चलने की कोशिश करे और हुजूर वाली मेहनत को ज़िंदा करे। तो इसके लिए इंशाअल्लाह इरादे करे, हिम्मत करके अपने नाम बताए कि कौन कौन 4 महीने के लिए, 4 महीने के लिए तैयार है। พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายนะครับด้วยความโปรดปรานความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ได้ให้อุมมะห์ยุคสุดท้ายนี้นะเป็นอุมมะห์ที่มีเกียรติเป็นอุมมะห์ที่ประเสริฐนะได้รับความรับผิดชอบในการสานต่องานที่บรรดารอซูลได้พยายามงานที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและบรรดาซอฮาบะห์ได้พยายามและได้ทุ่มเทนะและอัลลอฮฺตะอาลาให้ความสะดวกง่ายดายกับอุมมะห์นี้นะครับมีในยุคหนึ่งในช่วงสมัยหนึ่งที่ว่าผู้คนทั่วไปเข้าใจว่างานศาสนาเนี่ยเป็นหน้าที่โดยเฉพาะสำหรับอาเลมอุลามะ
เป็นความรับผิดชอบของคนที่มีความรู้นะส่วนคนที่ไม่มีความรู้เนี่ยไม่สามารถที่จะทำงานศาสนาได้ไม่มีความสามารถที่จะเสียสละทุ่มเทกับงานศาสนาได้แต่ในความเป็นจริงพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายนะมันไม่ใช่เช่นนั้นเพราะถ้าหากว่าเราย้อนไปดูนะบรรดาซอฮาบะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุมอัจมาอินในยุคของท่านนบีในยุคของบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยมีผู้คนหลากหลายนะมีทั้งอาเลมอุลามะมีทั้งฟุกอฮะคนที่เข้าใจถึงหลักนิติศาสตร์อิสลามเกี่ยวกับเรื่องวิชาฟิกก็มีความเข้าใจก็มากมายนะมีทั้งกุรอมีทั้งนักอ่านมีทั้งผู้ท่องจำอัลกุรอานก็มากมายในยุคของซอฮาบะห์นะแล้วก็มีผู้ที่สามารถตัฟซีรอัลกุรอานได้ก็มากมายในยุคซอฮาบะห์แต่ในขณะเดียวกันก็มีซอฮาบะห์จำนวนมากที่ว่าอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้มีซอฮาบะห์จำนวนมากที่มีความรู้เพียงเล็กน้อยนะในเรื่องของศาสนาในเรื่องของอัลกุรอานก็มีอยู่มากมายและในจำนวนซอฮาบะห์เหล่านั้นมีทั้งที่มีฐานะซอฮาบะห์ที่มีฐานะก็มีแต่อีกมากมายหลายๆคนในจำนวนซอฮาบะห์เป็นซอฮาบะห์ที่ยากไร้เป็นซอฮาบะห์ที่เป็นซอฮาบะห์ที่ยากจนแต่ในสิ่งต่างๆเหล่านี้มันไม่ได้เป็นอุปสรรคเลยในการทำงานศาสนาของบรรดาซอฮาบะห์ไม่ว่าจะจนไม่ว่าจะรวยไม่ว่าจะมีความรู้ไม่ว่าจะไม่มีความรู้นะจะร่างกายสมบูรณ์ดีหรือจะพิกลพิการก็ตามบรรดาซอฮาบะห์เราสามารถไปศึกษาประวัติของซอฮาบะห์จะเห็นว่ามีผู้คนทุกรูปแบบนะทุกอาชีพการงานเป็นพ่อค้าก็มีนะเป็นชาวสวนก็มีเป็นลูกจ้างก็มีในจำนวนซอฮาบะห์ที่พวกเขาทั้งหลายนั้นต่างเสียสละกับงานศาสนาทั้งสิ้นไม่มีการเลือกบุคคลใดที่มีสิทธิ์ในการทำงานศาสนาบุคคลใดไม่มีสิทธิ์ในการทำงานศาสนาไม่มีนะทุกคนได้ทุ่มเทเสียสละเพื่องานศาสนาทั้งสิ้นนะครับตามความสามารถของตนเองนะเพราะฉะนั้นในวันนี้พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายเป็นสิ่งที่เป็นความสะดวกง่ายได้สำหรับเราท่านทั้งหลายมันไม่มีข้ออ้างใดๆแล้วสำหรับเราท่านทั้งหลายที่เราจะบอกว่าเราไม่พร้อมที่จะสละกับงานนี้เราไม่พร้อมที่จะออกดะวะเราไม่พร้อมที่จะออกในหนทางของอัลลอฮ์ไม่พร้อมที่จะออก44เดือนเราไม่มีข้ออ้างใดๆแล้วนะเพราะว่าปัจจุบันนี้พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายคนที่จนกว่าเรามากมายเขายังออกในหนทางของอัลลอฮ์ได้คนที่แขนไม่มีแขนด้วนออกในหนทางของอัลลอฮ์คนที่ขาด้วนพิการออกในหนทางของอัลลอฮ์คนที่ตาบอดจะมาคนตาบอดก็มีออกในหนทางของอัลลอฮ์จะมาคนใบ้คนหูหนวกก็มีออกในหนทางของอัลลอฮ์แล้วเราสมบูรณ์นะทุกอย่างมีอวัยวะต่างๆสมบูรณ์ตามองเห็นหูได้ยินปากพูดได้มีมือมีเท้าเดินได้จับต้องได้แล้วเราจะเอาอุปสรรคอะไรมานะเราจะเอาอุปสรรคอะไรมาอ้างเราว่าเราทำงานดะวะห์ไม่ได้นะเพราะสิ่งเหล่านี้นะมันไม่ได้เคยเป็นอุปสรรคเลยสำหรับบรรดาซอฮาบะห์พวกเขาสามารถที่จะออกไปในหนทางของอัลลอฮ์ได้ในทุกๆสภาพการนะเพื่อทำให้ศาสนาของอัลลอฮ์นั้นนะเจริญรุ่งเรืองเพื่อให้อีมานแผ่ขยายเพื่อให้มนุษย์ได้รู้จักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับด้วยเหตุนี้เองพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายเมื่อเราได้ทุ่มเทเมื่อเราได้เสียสละให้กับศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาความสุขความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวเราการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับตัวเราและผลพวงที่เกิดขึ้นตามมาก็คือการเปลี่ยนแปลงได้เกิดขึ้นกับอุมมะประชาชาตินะเราไม่มีความสามารถที่จะไปอะไรไปเอาสิ่งใดๆมาเป็นข้ออ้างทั้งสิ้นนะเพราะว่านะถ้าหากว่าเรามีน้อยเราก็เสียสละเท่าที่เรามีตามอัตภาพของเราตามการเสียสละของเราแต่อัลลอฮฺตะอาลาให้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างหลายๆอย่างกับเราที่เราสมบูรณ์มากกว่าบรรดาซอฮาบะห์นะด้วยเหตุนี้เองพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายเพื่อให้นะอุมมะประชาชาติอีกมากมายนะมาสู่หนทางที่เที่ยงตรงให้ผู้คนอีกมากมายมาเข้าใจเป้าหมายการดำเนินชีวิตของเขาจำเป็นอย่างยิ่งที่วันนี้ตัวเราจะต้องเริ่มจากตัวเราเป็นผู้เสียสละเป็นผู้ที่ลุกขึ้นมานะด้วยความตั้งใจที่แน่วแน่ด้วยกับอาซัมที่แน่วแน่ว่าชีวิตเวลาทรัพย์สินของฉันจะเสียสละเพื่อศาสนาของอัลเลาะห์ตะอาลาแต่ไม่ได้บอกว่าพี่น้องทั้งหลายว่าเรามีภรรยาเรามีลูกเราต้องละทิ้งไปให้หมดเลยเรามีร้านค้าเรามีอะไรเรามีธุรกิจการงานเราจะต้องละทิ้งสิ่งเหล่านั้นหมดเลยไม่ได้บอกแบบนั้นอาวุโสของเราก็ไม่ได้แนะนำแบบนั้นนะคือสิ่งต่างๆที่เรามีในดุนยาเนี่ยเรารับผิดชอบในสิ่งต่างๆเหล่านั้นด้วยเราไม่ได้ละเลยเราไม่ได้เพิกเฉยเราไม่ได้ตัดขาดเราไม่ได้ละทิ้งแต่
แต่เราจัดตั้งแต่เวลาของเราแบ่งเวลาของเราจากดุนยาแบ่งเวลาของเราจากร้านค้าแบ่งเวลาของเราจัดระบบเวลาของเราจากธุรกิจการงานต่างๆนะจากเรื่องสวนไร่นาจากครอบครัวจากลูกเมียของเราเนี่ยมาให้กับศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะเพราะฉะนั้น4 เดือนพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายมันไม่ได้มากเลยนะในปีหนึ่งที่เราจัดระเบียบจัดระเบียบในการดำเนินชีวิตของเราให้กับศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นนะครับพี่น้องทั้งหลายยืนขึ้นให้ชื่อเลยครับอินชาอัลลอฮ์4 เดือน इंशाल्लाह बताए भाई अल्लाह के रास्ते में 4-4 महीने निकलना है 4 เดือนครับ अल्लाह ताला ने मौका दिया इंशाल्लाह खड़े होकर नाम लिखा है อัลลอฮฺตะอาลาให้โอกาสเราแล้วครับยืนขึ้นเลยครับมาชาอัลลอฮ์นะมีตกไปช่วงหนึ่งนะตอนนี้เราอยู่บนหน้าพื้นแผ่นดินเรามีโอกาสวันไหนที่เราไปอยู่ใต้ดินเราไม่มีโอกาสแล้วครับพี่น้องทั้งหลาย बताए भाई नाम ให้ชื่อ लिखा เลยค है รับให้ชื่อเลยครับ4 เดือนมาชาอัลลอฮ์ ลุกขึ้นเลยครับ ลุกขึ้นให้ชื่อเลยครับมีญะมาอะห์ตัชกีนนะครับอยู่ใกล้ๆพี่น้องนะครับเข้าไปหาแล้วบอกชื่อของเราเลยครับ มาเป็นจำอะห์คน खड़े होकर नाम लिखा है बाकी मजमा बैठा रहे ยังนั่งอยู่นะครับพี่น้องคนอื่นๆนะครับอย่าเพิ่งลุกไปไหนนะครับ इंशाल्लाह तश्कील होगी उसके बाद तालीम के बारे में थोड़ा सा वक्त मुज़ाकरा होगा उसके बाद इंशाल्लाह अपनी ज़रूरियात के लिए वक्त दिया जाएगा ครับจากมุชาวะเราะห์ของอาวุโสเมื่อคืนนะครับเราได้ตัดสินแบบนี้ว่าหลังจากบะยานแล้วเนี่ยตัชกีนจบแล้วเราจะมีการมุซากะเราะห์เรื่องตะลีมก่อนนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องอย่าเพิ่งลุกไปไหนนะครับเมื่อมุซากะเราะห์เรื่องอาดับการตะลีมนะสั้นๆแล้วหลังจากนั้นจะให้เวลาพี่น้องไปทำตะกะซาส่วนตัวไปทำธุระส่วนตัวตอนนี้นั่งอยู่ก่อนนะครับอย่าเพิ่งลุกไปไหนนะครับพี่น้องอย่าเพิ่งลุกไปไหนนั่งอยู่นะครับ थोड़ा सा वक्त है इंशाल्लाह मजलिस पूरा करके जाए इंशाल्लाह เราพยายามที่จะสละเวลาของเราจนกระทั่งจบมัจลิสอินชาอัลลอฮ์ तो अभी नाम बताएं इंशाल्लाह सुकून ตอนนี้ให้ชื่อครับตอนนี้ให้ชื่อก่อนอินชาอัลลอฮ์ครับ ลุกให้ชื่อก่อนครับ ลุกให้ชื่อครับจะเป็นมาในนามบุคคลหรือเป็นจามะห์นะครับให้ชื่อเลยครับอินชาอัลลอฮ์ บิสมิลลาห์ครับ बताए भाई नाम बताए ชื่อเลยมาชาอัลลอฮ์มาชาอัลลอฮ์ हिम्मत करें इंशाल्लाह มาชาอัลลอฮ์มาชาอัลลอฮ์ हिम्मत करेंगे अल्लाह ताला रास्ते खोलेंगे ครับเรามีหลายจำอะห์ อัลลอฮ์ตะอาลาให้การช่วยเหลืออัลลอฮ์ตะอาลาให้ทางออกกับเรานะครับเรามุ่งมั่นเรามีอาซัมมีความตั้งใจอย่างแท้จริงที่จะเสียสละในทางของอัลลอฮ์ให้ชื่อเลยครับมาชาอัลลอฮ์ जो अल्लाह पे भरोसा करके इरादे करे अल्लाह ताला उसके लिए आसानी और शक्लें बनाते हैं นะผู้ใดที่เขามอบหมายกับอัลลอฮ์ตะอาลาเขาให้ชื่อตั้งใจจะออกในทางของอัลลอฮ์อัลลอฮ์ตะอาลาจะให้การช่วยเหลือเขาอัลลอฮ์ตะอาลาจะเคลียร์ธุระการงานต่างๆของเขา इसलिए खड़े होकर नाम बताएं इंशाल्लाह ลุกขึ้นให้ชื่อเลยครับมาชาอัลลอฮ์ ลุกขึ้นเลยค और รับ कोई अभी ना जाए मजमे के आखिर तक बैठे अब बस तश्कील हो जाए उसके बाद इंशाल्लाह थोड़ा मुज़ाकरा होगा उसके बाद इंशाल्लाह นะครับสวัสดิ์หน่อยนะครับท่านบอกว่าอย่าเพิ่งลุกไปไหนนะครับพี่น้องอย่าเพิ่งลุกไปไหนในมัจมะนี้เราพยายามที่จะยังอยู่ในมัจลิสนี้อยู่ इरादे करे करीब में जो है उनकी तश्कील तरगीब करे हाँ นะครับ जो अपने पास जो बैठे हैं เขาอนุญาตให้เราพูดคุยกับพี่น้องข้างๆเราได้ครับนะตัชกีนพี่น้องข้างๆเรานะ खुद भी नाम लिखा है करीब में बैठे अपने साथियों को तरगीब दे नाम लिखाने के लिए ตัวเราเองก็ให้ชื่อแล้วเราก็ตัชกีนพี่น้องนะครับที่อยู่ข้างๆด้านขวาด้านซ้ายด้านหน้าด้านหลัง आपस में मुज़ाकरे करे आपस में तरगीब दे เราสามารถมุซากะเราะห์สามารถตัรกีบกันได้นะครับเพื่อที่จะให้พร้อมออกในหนทางของอัล तो เลาะห์ इंशाल्लाह नाम बताए นะครับให้ชื่อครับมาชาอัลลอฮ์ बताए भाई นะครับลุกขึ้นให้ชื่อเลยอินชาอัลลอฮ์ให้แล้วให้อีกนะให้แล้วให้นามนะครับมาชาอัลลอฮ์อัลลอฮ์ตะอาลาक़บูลให้อีกได้มาชาอัลลอฮ์ มาชาอัลลอฮ์มาชาอัลลอฮ์ अल्लाह ताला आसान फरमाए अल्लाह ताला ขอ कबूल อัลลอฮ์ตะอาลา फरमाए ให้การช่วยเหลือของอัลลอฮ์ตะอาลาให้ความสะดวกในการออกของพี่น้องทุกคนอามีน खड़े होकर नाम लिखा है माशा มาชาอัลลอฮ์ยืนขึ้นครับยืนขึ้นให้ชื่อมาชาอัลลอ เรา ฮ์ มีทั้งในประเทศต่างประเทศนะฮะอเมริกายุโรปลุกขึ้นในชื่อเลยฮะพี่น้องครับจำอะห์ที่จะไปไหนลุกขึ้นในชื่อเลยฮะ IBP ก็ดีฮะญี่ปุ่นเกาหลีก็ดีฮะบิสมิลลาห์ครับลุกขึ้นในชื่อเลยฮะบิสมิลลาห์ครับพี่น้องครับอีกแป๊บหนึ่งฮะเราให้ชื่อรีบให้ชื่อแล้วก็เดี๋ยวก็ฟังอาดับตะเลมจากผู้โสฮะในประเทศก็ได้ฮะเรามากันหลายที่ฮะที่ฟอร์มยำอะห์มาแล้วก็ลุกขึ้นในชื่อพี่น้องครับที่กำลังออกอยู่ก็ลุกขึ้นในชื่อครับบิสมิลลาห์ครับลุกขึ้นเลยฮะลุกเลยฮะมาชาอัลลอฮ์มา बताए भाई इरादे करे खड़े होकर नाम लिखा है ให้ชื่อเลยครับอินชาอัลลอฮ์ลุกขึ้นให้ชื่อเลยครับมาชาอัลลอฮ์ इरादे करे इंशाल्लाह मजमा बैठा มา रहे ชาอัลลอฮ์มาชาอัลลอฮ์ บอกชื่อกับยามาตัชกีนเลยครับบอกชื่อกับยามาตัชกีนเลยนี่ ลุกอีกครับพี่ คนจดชื่ออยู่นี่ครับ ลุกให้ช่วยจังลุกเลยลุกเลยบิสมิลลาห์บิสมิลลาห์ มาชาอัลลอฮ์มาชาอัลลอฮ์ มาชาอัลลอฮ์ इरादे करे भाई इंशाल्लाह अपने नाम लिखा है
कोई अभी खड़े मत बाहर न जाए इंशाल्लाह ยังไม่ไปข้างนอกนะค मजमा รับ पूरा हो जाएगा मजलिस पूरी हो जाएगी उसके बाद इंशाल्लाह ยังไม่จบมัจลิสนะครับพี่น้องอย่าเพิ่งลุกไปนะครับ ครับเดี๋ยวท่านจะบอกอันดับตะเลมนะฮะพี่น้องครับจุดนี้สำคัญมากนะครับฟังเพราะว่าเราจะมีมัจลิสตะเลมตอน 9:30 นนะครับอินชาอัลลอฮฺตะอาลา नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। माशाल्लाह कल असर से हम जुड़े हुए हैं। असर में बयान हुआ, मगरिब में बयान हुआ, अभी फजर में बयान हुआ। मुसलसल दावत की बात चल रही है और दावत जो है हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मेहनत के अमाल में बुनियादी अमल है। उसकी बरकत से अल्लाह जल्ल जलालुहु दिल का नूर, हिदायत का नूर, ईमान का नूर, अल्लाह के साथ ताल्लुक़ और मखलूक का खौफ और उम्मीद दिल से निकलना और अल्लाह की तरफ कामिल यकसुई और तवज्जो, ये उसका खासा है, ये उसकी खूबी है। मुसलसल दावत की बात हम सुन रहे हैं। अब जैसे दावत का अमल मेहनत का बुनियादी अमल है, इसी तरह हमारे अकाबिर फरमाते हैं कि तालीम का अमल भी मेहनत के अमल में एक बुनियादी अमल है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम พี่น้องทั้งหลายครับเราได้มีมัจลิสเริ่มตั้งแต่เย็นเมื่อวานนี้หลังอัสรีมีบายาน หลังมักริบมีบายานแล้วก็หลังซุบฮีวันนี้มีบายานในบายานเหล่านี้ก็คือพูดถึงเรื่องอีมานพูดถึงเรื่องยะกีนพูดถึงการดะวะห์นะซึ่งมันเป็นพื้นฐานหลักที่สำคัญของงานศาสนาด้วยกับเราฟังเรามุซากะเราะห์เรื่องอีมานเรื่องยะกีนมากๆทำให้หัวใจของเรามีนูรมีรัศมีเกิดขึ้นมาความเกรงกลัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาความมั่นใจต่อเอกภาพของอัลลอฮ์มั่นใจต่อกุดเราะห์ของอัลลอฮ์ตะอาลานะความเชื่อมั่นในการที่เราจะปฏิบัติมุ่งมั่นกับการรักษาคำสั่งของอัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยมันเกิดขึ้นในหัวใจของเราด้วยกับการพยายามกับการดะวะห์และพร้อมกันนั้นพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายถือว่าเป็นบุญญาตเป็นพื้นฐานที่สำคัญอย่างยิ่งของงานศาสนาประการหนึ่งก็คือการตะลีม तो जैसे रोज़ाना दावत देना ज़रूरी है और दावत देना हमारा बुनियादी मेहनत का अमल है, इसी तरह रोज़ाना तालीम के हलकों में जुड़ना और तालीम की फ़िज़ाओं को कायम करना ये भी हमारा रोज़ाना का अमल है, ये भी हमारी रोज़ाना की हाजत है। जैसे दावत देने से यकीन मिलता है, ईमान मिलता है, इसी तरह तालीम के हलकों से, तालीम की फ़िज़ा से अहकामात में कामयाबी का जहन, दीन पर चलने की इस्तेदाद, अल्लाह के हुक्मों की इताअत, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत का शौक़, रग़बत, ये नेमत अल्लाह तालीम की हलकों से अता करेंगे। ดังเช่นที่การดะวะห์เนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นที่เราจะต้องทำทุกๆวันนะเราต้องดะวะห์ทุกๆวันมากในการดะวะห์นะขณะเดียวกันนะครับการตะลีมก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องให้ความสำคัญให้เกิดขึ้นทุกๆวันเอาตัวของเราไปร่วมในการตะลีมนะครับมีมัจลิสตะลีมที่ไหนเราพยายามให้ตัวของเราได้ร่วมในการตะลีมอันนั้นแล้วถ้าหากว่าไม่มีเราก็จะต้องใช้ความพยายามใช้ฟีเกตนะทำอย่างไรที่จะให้มีการตะลีมเกิดขึ้นมีฮัลกอตะลีมมีการอ่านตะลีมเกิดขึ้นนะครับผลประโยชน์นะผลสะท้อนที่ได้จากการดะวะห์ก็คืออีมานยะกีนที่สมบูรณ์หัวใจที่มีนูรรัศมีนะความเชื่อมั่นความมั่นใจต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเกิดขึ้นเช่นเดียวกันนะครับผลสะท้อนที่มันจะต้องเกิดขึ้นจากการตะลีมแน่นอนก็คือเราได้รู้ถึงคุณค่าเราได้รู้ถึงฮุกมอะห์กามต่างๆเราได้รู้ถึงคำสั่งใช้คำสั่งห้ามของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้รู้ถึงแนวทางสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราจะมีความโชคมีร็อกบะมีความปรารถนาที่อยากจะปฏิบัติในสิ่งที่เป็นคำสั่งใช้มีความเกรงกลัวนะต้องการที่จะหลีกห่างในสิ่งที่เป็นคำสั่งห้ามนะสิ่งต่างๆเหล่านี้จะเป็นผลสะท้อนที่เกิดขึ้นจากการตะลีม हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मक्की दौर मेहनत वाला दौर, अब उसमें अमूमी इज्तिमाई फ़िज़ा नहीं थी, लेकिन 86 कुरान पाक की सूरतें वो मक्का मुकर्रमा में नाजिल हुई हैं और वो 86 कुरान पाक की सूरतें उसमें सारा तौहीद है, उसमें सारा आखिरत है, उसमें सारा अंबिया अलैहिस्सलाम के वाक़ियात हैं और उसमें सारा कि जिन्होंने माना
ईमान लाए, अल्लाह की इताअत की, नबी के रास्ते पे चले, कैसे अल्लाह ने उनको कामयाब किया, कैसे अल्लाह की मदद आई, कैसे अल्लाह की हिफाजत मिली और आखिरत में उनके लिए कैसे जन्नत की खुशखबरी है, क्या क्या जन्नत की नेमतें हैं। और जिन्होंने इनकार किया, जो टकराए, जो कुफर पे रहे, बेदीनी पे रहे, कैसे अल्लाह ने उनकी कुव्वतों को तोड़ा, कैसे अल्लाह ने उनको नाकाम किया, कैसे वो जलील हुए और आखिरत में कैसे उनके लिए जहन्नम है, अल्लाह का अजाब है, हमेशा हमेशा की रुसवाई है। ये सारा उन्वान वो 86 मक्की सूरतों में अल्लाह बयान फरमा रहे। พี่น้องทั้งหลายนะครับในอัลกุรอานุลกะรีมมีหลายๆซูเราะห์ในอัลกุรอานที่อัลลอฮ์ได้ประทานลงมาหลายๆอายะห์ในอัลกุรอานที่ประทานลงมาในจำนวนนั้นนะครับ86ซูเราะห์86ซูเราะห์ที่เป็นซูเราะห์มักกียะห์เป็นซูเราะห์ที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้ประทานลงมาให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก่อนที่ท่านจะฮิจเราะห์จากมักกะฮ์ไปสู่มะดีนะห์ฉะนั้นในช่วงแรกนะครับในช่วงที่ท่านอยู่ที่มักกะฮ์การพยายามงานศาสนาของท่านที่นั่นนะอาจจะไม่สามารถทำได้อย่างเปิดเผยนะไม่สามารถที่จะทำได้อย่างจงแจ้งนะเพราะว่าการต่อต้านการเห็นต่างการคัดค้านของกุฟฟาร์กุเรชนะพวกเขาทั้งหลายไม่ยอมให้ท่านนบีและซอฮาบะห์เนี่ยประกาศศาสนาอย่างชัดเจนอย่างจงแจ้งแต่ถึงอย่างไรก็ตามนะในอัลกุรอานมักกียะห์เนี่ยได้พูดถึงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮฺตะอาลาสิฟัตของอัลลอฮฺตะอาลาพูดถึงการพยายามของนบีรอซูลต่างๆในยุคก่อนๆนะพูดถึงการดะอ์วะห์เชิญชวนของรอซูลนบีในยุคก่อนๆพูดถึงเรื่องสวรรค์ผลตอบแทนที่จะได้รับสำหรับคนที่อีมานผู้ที่ภักดีปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮฺตะอาลาปฏิบัติตามแนวทางของรอซูลนบีที่อัลลอฮฺได้ส่งมาสำหรับในยุคก่อนๆอัลลอฮฺตะอาลาพูดถึงเรื่องราวประวัติต่างๆของอุมมะห์ในยุคก่อนๆว่าอุมมะห์ที่อีมานศรัทธาต่อรอซูลอัลลอฮฺตะอาลาให้การช่วยเหลือพวกเขาอย่างไรและกลุ่มชนในยุคก่อนๆที่ต่อต้านดื้อดึงขัดขวางไม่ยอมอีมานศรัทธาอัลลอฮฺตะอาลาให้ความหายนะใดเกิดขึ้นกับพวกเขาในยุคต่างๆเหล่านั้นนะสิ่งต่างๆเหล่านี้จะเห็นว่าอัลลอฮฺตะอาลากล่าวในอัลกุรอาน86ซูเราะห์มักกียะห์นะพูดเรื่องต่างๆเหล่านี้ इसलिए हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में क़ाल अल्लाह, अल्लाह का फरमान, वही कुरान, ये मुस्तकिल एक उन्वान था। सहाबा जब आपस में मिलते थे तो एक दूसरे से पूछते थे कि अल्लाह की तरफ से क्या नया हुक्म आया है, अल्लाह पाक की तरफ से क्या कुरान जो है नाजिल हुआ है, क्या अल्लाह का पैगाम मिला है। मुस्तकिल एक दूसरे से पूछते थे और उनकी नशिस्तों में, उनकी मुलाकातों में क़ाल अल्लाह, क़ाल अल्लाह, क़ाल अल्लाह, अल्लाह का हुक्म, अल्लाह का फरमान, अल्लाह का कलाम ये कसरत से बयान होता था। और आपस में एक दूसरे से पूछते थे कि तुम हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस से आ रहे हो तो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या इरशाद फरमाया। क़ाल रसूल, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो है इरशादात, तो वो क़ाल अल्लाह और क़ाल रसूल की फ़िज़ा मौजूदा ज़माने में पैदा हो, हर जगह जहाँ मुसलमान बसते हैं वहाँ वो कैफियत पैदा हो, उसके लिए हमारे हजरात फरमाते हैं ये तालीम के फ़ज़ाइल के हल्के हैं, ये उसका मुतबादिल है, ये उसकी असास है। พี่น้องทั้งหลายในยุคของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและยุคของซอฮาบะห์เนี่ยนะสิ่งที่มันเป็นเขาเรียกอะไรเป็นบรรยากาศของพวกเขานั่นก็คืออัลลอฮฺตะอาลาประทานอายะห์กุรอานลงมาอัลลอฮฺตะอาลาประทานดำรัสของพระองค์ลงมาเป็นวะฮยูเป็นวะฮีให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอลัลลอฮ์กอลัลลอฮ์กอลัลลอฮ์นะก็คือเป็นคำดำรัสของอัลลอฮฺตะอาลาอาจจะกล่าวถึงเรื่องราวต่างๆอาจจะเป็นฮุกมอะห์กามเป็นคำสั่งใช้บอกถึงเรื่องราวการดะอ์วะห์ของนบีรอซูลในยุคก่อนๆบอกถึงเรื่องราวอุมมะห์ในยุคก่อนๆกอลัลลอฮ์กอลัลลอฮ์เพราะนั้นมันถือว่าเป็นปกติวิสัยของบรรดาซอฮาบะห์ในยุคนั้นเลยว่าเมื่อเขามานั่งรวมตัวกันที่ใดเขาพบปะกันที่ใดเขาจะถามไถ่กันว่าวันนี้มีองค์การใดมาจากอัลลอฮฺตะอาลาวันนี้อัลลอฮฺตะอาลาได้ประทานองค์
การใดอายะใดมาให้กับท่านรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอลัลลอฮ์กอลัลลอฮ์อยู่ตลอดเวลาคือจะมีการพูดมุซารากะเราะห์มีการถามถ่ายเรื่องเหล่านี้จนกระทั่งมันเป็นบรรยากาศเป็นสิ่งแวดล้อมไปในยุคนั้นและขณะเดียวกันพี่น้องทั้งหลายนะเขาก็จะถามถ่ายกันเช่นเดียวกันเพราะว่าอายะที่ลงมาให้กับท่านรอซูลเพราะฉะนั้นผู้ที่จะบอกสื่อสารต่อไปให้ซอฮาบะห์คือท่านรอซูลเขาก็จะถามถ่ายกันว่ากอละรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอละรอซูลุลลอฮ์วันนี้ท่านรอซูลมีโอวาทใดบ้างวันนี้ท่านรอซูลมีวจนะใดบ้างวันนี้ท่านรอซูลกล่าวเรื่องใดบ้างเขาจะถามถ่ายกันวันนี้ท่านได้ไปร่วมในมัจลิสของท่านรอซูลได้พูดคำพูดใดมาฉะนั้นในยุคนั้นพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายมีกอลัลลอฮ์กอละรอซูลุลลอฮ์กอลัลลอฮ์กอละรอซูลุลลอฮ์นะเป็นบรรยากาศที่มันแผ่ขยายปกคลุมไปทั่วทำให้อีหม่านเข้มแข็งเกิดขึ้นการรักษาฮุกมอะห์กามต่างๆเกิดขึ้นด้วยเหตุนี้อาวุโสของเราจึงต้องการให้บรรยากาศเหล่านี้มันมาเกิดขึ้นนะครับในสิ่งแวดล้อมการดำเนินชีวิตของเราในแต่ละวันของเราได้ฟังเราได้อ่านกอลัลลอฮ์กอละรอซูลุลลอฮ์กอลัลลอฮ์กอละรอซูลุลลอฮ์คำดำรัสของอัลลอฮ์คำพูดของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้เกิดขึ้นในทุกๆสถานที่तो उस मुबारक ज़माने में उन हजरात के दिल 100% जब अल्लाह का नाम आता था मुतवज्जे हो जाते थे जब हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम मुबारक आता था उनके दिल फौरन मुतवज्जे होते थे अल्लाह दिल मुतवज्जे हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके दिल मुतवज्जे फिर जो हुक्म बयान होता था उस हुक्म को लेने के लिए 100% आमादा होते थे ये करना है तैयार है इसको नहीं करना तैयार है बहुत बड़ा गुनाह है अरसे से लगे हुए हैं किसी ने बताया नहीं और अल्लाह और उसके रसूल ने फरमा दिया कि आज से ये हराम फौरन रुक गए कभी नहीं किया बरसों से उसका मिजाज नहीं और अल्लाह की तरफ से हुक्म आया कि आज से ये फर्ज है आज से ये लागू है फौरन उसके लिए आमादा तो ये जो मिजाज बनेगा ये तालीम के हलकों से बनेगा พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายในยุคของบรรดาซอฮาบะห์นะผู้ที่มีความสมบูรณ์ในเรื่องอีมานเรื่องศาสนาเรื่องอามัลศาสนานะสิ่งที่เขาฟังอยู่ตลอดเวลากอลัลลอฮ์กอละรอซูลุลลอฮ์จนกระทั่งว่าเมื่อใดก็ตามที่ได้ยินนามของอัลลอฮ์ตะอาลาจิตใจของพวกเขาจะจดจ่อจิตใจของพวกเขาจะตะวัจจุว่ามีคำสั่งใดมาจากอัลลอฮฺตะอาลามีคำสั่งใช้ใดมาจากพระองค์มีคำสั่งห้ามใดมาจากพระองค์เช่นเดียวกันเมื่อเขาได้ยินว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ได้ยินชื่อของท่านรอซูลุลลอฮ์ได้ยินว่าเป็นคำกล่าวของท่านรอซูลุลลอฮ์พวกเขาจะใจจดใจจ่อพวกเขาจะตั้งใจฟังหัวใจของเขาจะตะวัจจุนะมีสมาธิใจจดใจจ่ออยากจะรับรู้ว่าสิ่งใดคือคำพูดของท่านรอซูลในโอกาสนั้น และเมื่อหัวใจมีตะวัจจุหัวใจมีการมุ่งมั่นมีการจดจ่อทุกคำสั่งที่ถูกประทานลงมาพร้อม 100% ที่จะปฏิบัติทุกคำสั่งห้ามที่ถูกประทานลงมาพร้อมอย่าง 100% ที่จะละทิ้งบางสิ่งบางอย่างที่ทำกันมาตลอดชีวิตเป็น10 ปีนะทำกันมานะตั้งแต่ปู่ย่าตายายทำกันมาโดยไม่รู้ว่านี่คือสิ่งที่เป็นข้อห้ามแต่ทันทีที่ถูกหุกมลงมาว่าสิ่งนี้ฮารามสิ่งนี้เป็นข้อห้ามพวกเขาสามารถละทิ้งได้ทันทีสามารถที่จะหยุดยั้งการกระทำนั้นได้ทันทีนะและบางการปฏิบัติที่ไม่เคยทำมาก่อนเลยในชีวิตที่ผ่านมาไม่เคยทำสิ่งนี้เลยแต่เมื่อมีฮุกมลงมาคำสั่งใช้ว่านี่คือฟัรดูพวกเขา 100% สามารถที่จะปฏิบัติมันได้อย่างสมบูรณ์นะทุกๆคนผู้ที่มีอีหม่านในยุคนั้นจนกระทั่งมันกลายเป็นสิ่งแวดล้อมนะด้วยเหตุนี้เองพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายอาวุโสต้องการให้เราให้ความสำคัญกับการตะลีมเนี่ยที่มันจะทำให้เกิดความพร้อมเกิดขึ้นในหัวใจที่จะสามารถปฏิบัติตามคำสั่งใช้ได้และสามารถที่จะละห่างหลีกเลี่ยงออกจากสิ่งที่เป็นคำสั่งห้ามได้ इसलिए रोज़ाना जो है हमने तालीम के हलकों में जुड़ना है इज्तिमा में तालीम के हलके इसलिए लगाए जाते हैं कि अमलन हम तालीम के हलकों में जुड़ें अमलन तालीम के हलके कायम करें यहाँ से जज्बा मिले फिर यहाँ से आदाब सीखें
यहाँ से वो जो है तरीका सीखें। जमातों में अल्लाह के रास्ते में जाते हैं, रोज़ाना 2-2.5 घंटे तालीम के हल्के लगते हैं ताकि हमारा मिजाज बने और हम तालीम से मानूस हो जाएं। अल्लाह का फरमान, अल्लाह के रसूल का फरमान ये सुन सुन के हमें मानने का और इताअत का हमारा एक जहन बने। तो रोज़ाना मस्जिद में तालीम, रोज़ाना घर में तालीम, जहाँ हम शुगल करते हैं, दुकान चलाते हैं, तिजारत करते हैं, खेती बाड़ा करते हैं, मुलाजमत करते हैं, वहाँ तालीम। और अल्लाह तौफीक दे तो रोज़ाना इनफिरादी इन किताबों को पढ़ना। तो ये तालीम का हल्का ये सिर्फ यहाँ इज्तिमा के लिए नहीं है, ये मुस्तकिल हमारा मेहनत का अमल है और हमने एहतमाम से इसको करना है। การตะลีมนะครับเวลามีโยชน์มีอิสติมะแล้วเราก็จะแบ่งเป็นฮันกอนะครับเป็นการตะลีมแต่ละกลุ่มแต่ละฮันกอนะเมื่อมีการเอียลานแล้วจากมิมบัตนี้พี่น้องไปอยู่ร่วมในตะลีมฮันกอของตนเองเนี่ยนะเป้าหมายก็คือต้องการที่จะให้มีการปฏิบัติเป็นรูปธรรมขึ้นมานะมีการฝึกฝนมีการศึกษาเรียนรู้ว่ารูปแบบของการตะลีมที่ถูกต้องทำอย่างไรแล้วหลังจากนั้นเราเอาสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากอิสติมะจากโยชน์เนี่ยเราได้เคยทำตะลีมแบบนี้เราจะเอาไปพยายามในขณะที่เราออกญะมาอะห์นะทุกๆวันเราออกญะมาอะห์เรามีการให้ความสำคัญกับการตะลีมวันละอย่าง2 ชั่วโมงครึ่งนะมีอะไรบ้างที่เราจะต้องปฏิบัติเราจะต้องอ่านเราจะต้องรักษาสิ่งที่เป็นอาดับมารยาทต่างๆในการตะลีมเราพยายามอย่างเคร่งครัดพยายามอย่างถูกต้องเพื่อให้เกิดผลสะท้อนในการตะลีมและขณะเดียวกันเมื่อเรากลับไปบ้านนะครับที่บ้านของเราทุกๆวันมีการตะลีมที่มัสยิดทุกๆวันมีการตะลีมนะหรือว่าเราอยู่ที่ร้านค้าของเราอยู่ที่เลือกสวนได้นะทำอย่างไรให้มันมีตะลีมเกิดขึ้นในทุกๆสถานที่และเป็นตะลีมที่ถูกต้องที่เราจะเรียนรู้จากศึกษาจากการตะลีมที่เราอยู่ที่โยชน์ที่อิสติมะนี่แหละนะเพราะฉะนั้นเป้าหมายของการตะลีมที่โยชน์ที่อิสติมะไม่ใช่ว่านะเราร่วมแล้วก็จบไปเท่านั้นแต่เราศึกษาเพื่อจะเอาสิ่งนี้ไปปฏิบัติจริงๆเมื่อเรากลับไปออกญะมาอะห์หรือเราอยู่ที่บ้านก็ตามऔर मशवरे से हमारे लिए तय है कि हम फ़ज़ाइल आमाल से तालीम करें, फ़ज़ाइल सदक़ात से तालीम करें। ये मशवरे से इज्तिमाई किताबें हमारे लिए तय हैं। और हयातुस सहाबा का तर्जुमा वो इनफिरादी रात को जो है कभी कभी मौका मिले तो उसको पढ़ते रहा करें। फ़ज़ाइल आमाल में हिकायत सहाबा है, फ़ज़ाइल कुरान है, फ़ज़ाइल नमाज है, फ़ज़ाइल ज़िक्र है, फ़ज़ाइल तबलीग है, मुसलमानों की मौजूदा पस्ती का वाहिद इलाज है, रमज़ान के दिनों में फ़ज़ाइल रमज़ान है, हज के अय्याम में फ़ज़ाइल हज है। तो ये फ़ज़ाइल अमाल और फ़ज़ाइल सदक़ात के 2 हिस्से हैं। एक हिस्सा यानी अल्लाह के रास्ते में आम ज़िंदगी में माल अल्लाह ने खूब दिया है, खूब फिरावानी है, उसको खर्च करो, अल्लाह के नाम पे लगाओ। और एक है कि अल्लाह ने माल नहीं दिया, फ़कीरी है, तो सब्र करो और शुक्र करो, सवाल ना करो। तो फ़ज़ाइल सदक़ात आधा हिस्सा ज़ुहद और फ़क्र है और आधा हिस्सा अल्लाह के रास्ते में खूब माल लगाने का जज्बा है। तो ये हमारे लिए इज्तिमाई किताबें हैं। तो हमने जब भी तालीम करनी है इन किताबों से करनी है। สิ่งที่ผ่านจากมุชาวเราะห์นะครับในการตะลีมนะอิสติมาอีของเรานั่นก็คือการอ่านจากหนังสือคุณค่าฟอฎออิลอามัลนะแล้วก็ฟอฎออิลซอดะกอตหนังสือนะคุณค่าเหล่านี้ที่เราจะอ่านในตะลีมนะส่วนอินฟิรอดีอาจจะเป็นในเวลากลางคืนเราอ่านส่วนตัวก็คือฮายาตุสซอฮาบะห์อ่านฮายาตุสซอฮาบะห์ส่วนตัวอินฟิรอดีของเรานะแต่อิสติมาอีที่ผ่านมุชาวเราะห์แล้วนะครับก็คือการอ่านจากหนังสือคุณค่ามีเกียรติประวัติซอฮาบะห์ฮิกายะตุสซอฮาบะห์มีคุณค่าอัลกุรอานมีคุณค่าละหมาดมีคุณค่าซิกรนะมีคุณค่านะรอมฎอนในช่วงรอมฎอนอ่านคุณค่ารอมฎอนนะคุณในช่วงฮัจญ์อ่านคุณค่าของฮัจญ์แล้วก็ในฟารอยตับลีกนะคุณค่าตับลีกอยู่ในนั้นแล้วก็ช่วงสุดท้ายนะครับอะไรนะยาขนานเอกนะที่เกี่ยวกับเรื่องการความเสื่อมโทรมของนะผู้คนในยุคสุดท้ายนะพี่น้องที่มีเกียรติแล้วก็ในซอดะกอฮ์เนี่ยจะแบ่งเป็นส่วนใหญ่ๆ2 ส่วนด้วยกันในซอดะกอฮ์นั่นก็คือบุคคลที่อัลลอฮฺตะอาลาประทานทรัพย์สิน
นให้กับเขานะประทานความร่ำรวยให้กับเขานะเป็นการตัดรีบส่งเสริมให้ใช้จ่ายทรัพย์สินของเขาไปให้มากในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้จ่ายทรัพย์สินเพื่อความพอพระทัยของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นส่วนหนึ่งส่วนอีกส่วนหนึ่งเนี่ยจะกล่าวถึงบุคคลที่ยากไร้บุคคลที่อัลลอฮ์ประสงค์ให้เขาทดสอบเขาเป็นผู้ที่มีความลำบากนะยากแค้นเนี่ยนะความอดทนแล้วก็ซุฮุดนี่ก็คือนะไม่ขอจากผู้อื่นนะครับไม่มีความหวังไม่ไปขอจากผู้อื่นนะสิ่งเหล่านี้จะอยู่ในอีกส่วนหนึ่งของฟอดออินซอดะกอก็คือให้ซอบัตอดทนเมื่อมีความยากลำบากไม่ขอต่อมักลุกไม่ขอต่อผู้ใดนะสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับคือสิ่งที่ผ่านมุชาวะเราะห์มาแล้วนะให้เราพยายามมาอ่านในการतालीमของเรา जब भी तालीम के हलकों में जुड़े तो पूरे यकीन के साथ अल्लाह और उसके हबीब की बातों को सुने एहतराम और अदब के साथ सुने पूरी तवज्जो के साथ सुने और पूरे ज़ौक़ और शौक़ के साथ सुने जब भी अल्लाह का फरमान आए दिल दिल में तस्दीक करें कि अल्लाह ने हक फरमाया सच फरमाया अल्लाह के रसूल ने हक और सच फरमाया जन्नत की बात सुने खुश हो जाएं जहन्नम के अजाब सुने दिल डर जाए तो इस तरह आदाब की रियायत रखते हुए पूरे मजमे को मुतवज्जे करते हुए जो साथी किताब पढ़ने वाला हो तो वो किताब भी पढ़ता रहे मजमे को भी देखता रहे किताब भी पढ़ता रहे मजमे को भी देखता रहे जो मजमा सुनने वाला है वो मुसलसल किताब पढ़ने वाले के चेहरे की तरफ मुतवज्जे रहें तो तालीम में यकसुई रहेगी और किताब में जो लिखा है तो जो अहादीस लिखी हैं उसका जो मतन है अगर उलमा हैं तो अरबी के अल्फाज पढ़ें एक दफ़ा पढ़ें दो दफ़ा पढ़ें तीन दफ़ा पढ़ें आम लोग हैं तो उसका तर्जुमा एक दफ़ा दो दफ़ा तीन दफ़ा पढ़ें जो उसका फ़ायदा है तो कम से कम एक दफ़ा पूरा फ़ायदा वो भी पढ़ ले तो किताबों से पढ़ने से कैफियत पैदा होगी वो उलमा की बात है और पक्की छक्की बात है उसको ही सुनते रहें उसी को जो है सुनाते रहें इससे जो काल अल्लाह और काल रसूल की जो मतलूब फ़िज़ा है वो अल्लाह अता करेंगे ในการตะลีมนะตั้งแต่เริ่มจนจบเราพยายามที่ใจจดใจจ่อมีตะวัจจุฟังด้วยกับความรักนะความปรารถนาความชื่นชอบว่าสิ่งนี้เนี่ยเป็นคำพูดของอัลลอฮ์เป็นคำดำรัสของพระองค์สิ่งที่เราฟังจากตะลีมเป็นคำพูดของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟังด้วยความรักนะฟังด้วยความปิติยินดีนะฟังด้วยกับนะโชครอกบ้าจริงๆในหัวใจของเราและตะวัจจุจริงๆตั้งแต่เริ่มจนจบและผู้ที่อ่านตะลีมพี่น้องทั้งหลายนะขณะที่เราอ่านหนังสือจากกิตาบีเนี่ยเราอ่านด้วยแล้วเราก็นะดูคนฟังด้วยเราอ่านด้วยแล้วเราก็ดูคนฟังด้วยนะครับไม่ใช่อ่านก้มหน้าก้มตาอ่านอย่างเดียวส่วนคนที่ฟังนะคนที่ฟังตะลีมนะครับมารยาทในการฟังตะลีมก็คือใจจดใจจ่อโดยการมีตะวัจจุมองไปที่ผู้อ่านตะลีมนะครับมองไปทุกผู้อ่านตะลีมไม่ใช่มองซ้ายมองขวามองหน้ามองหลังมองผู้อ่านตะลีมนะเพื่อจะให้ตะวัจจุเกิดขึ้นและถ้าหากว่าผู้ที่อ่านตะลีมเป็นอาลิมอุลามะสามารถอ่านภาษาอาหรับได้อย่างถูกต้องนะครับก็แนะนำให้อ่านมะตันของหะดีษนะครับ1ครั้ง2ครั้ง3ครั้งนะครับแล้วก็อ่านคำแปลส่วนคนที่ไม่ใช่อาลิมอุลามะนะครับก็อ่านคำแปล1ครั้ง2ครั้ง3ครั้งนะครับอ่านทวนสัก3ครั้งแล้วหลังจากนั้นสิ่งที่เป็นคำอธิบายเพิ่มเติมหลังจากจบมะตันจบหะดีษแล้วเนี่ยนะครับอ่านความหมายอ่านคำอธิบายเหล่านั้นตั้งแต่เริ่มจนกระทั่งจบนะครับเช่นนี้แหละเป็นวิธีการทำตะลีมอย่างถูกต้องซึ่งเป็นคำพูดของอาลิมอุลามะเป็นคำพูดที่มันชัดเจนเราจะพยายามอ่านสิ่งเหล่านี้ทบทวนแล้วทบทวนอีกอ่านแล้วอ่านอีกฟังแล้วฟังอีกนะครับเพื่อให้หัวใจของเรามีความเชื่อมั่นมีความยะกีนในสิ่งเหล่านี้तो मस्जिद में तालीम करें तो तालीम में किताबों से पढ़ना ज़्यादा हो ज़ुबानी तरगीब बहुत मुख्तसर हो नमाज की बात सुने इतना कह दें भाई पूरी उम्मत को नमाज पे लाना है इसके लिए मेहनत है ज़िक्र की बात सुने पूरी उम्मत को ज़िक्र पे लाना है अल्लाह की याद पे लाना है इसके लिए मेहनत है मुख्तसर अल्फाज में मेहनत का जहन बनाएं आलमी जहन बनाएं पूरे मजमे में जो है मेहनत का जहन बनाएं हाँ घर में तालीम करें तो घर में माशाल्लाह किताबों से भी पढ़ें और फिर जो है रोज़ाना मौका मिले या हर दूसरे दिन 6 नंबर का
मुज़ाकरा भी, लेकिन वो घर के लिए है। मस्जिद के तालीम में किताबों से पढ़ना ज़्यादा है, ज़ुबानी मुख्तसर तरगीब हो। สำหรับนะครับแนะนำการตะลีมที่มัสยิดเนี่ยนะคือตะลีมประจำวันของมัสยิดมัทฮะละของเรานะให้อ่านจากกิตาบีให้มากนะแล้วก็อาจจะมีตะรกีบสั้นๆนะครับตะรกีบไม่ต้องยาวมากนะอาจจะตะรกีบสั้นๆเพื่อที่จะปลุกเร้าเพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยมีความคิดที่เราจะต้องรับผิดชอบอย่างเช่นเราอ่านเรื่องละหมาดอ่านคุณค่าเรื่องละหมาดแล้วเราก็พูดสั้นๆขึ้นมาว่าทำอย่างไรให้อุมมะทุกคนได้รักษาละหมาดด้วยเหตุนี้เราจะต้องพยายามอ่านถึงคุณค่าซิกเรตนะแล้วหลังจากนั้นเราก็ตะรกีบสั้นๆว่าทำอย่างไรที่เราทุกคนจะมีความเป็นห่วงทำการฟิกเรตว่าให้อุมมะนี้ทุกๆคนเป็นผู้ที่มีการรำลึกเป็นการซิกเรตถึงอัลลอฮฺตะอาลานะครับตะรกีบสั้นๆไม่ต้องยาวในขณะที่ตะลีมที่มัสยิดก็จะมีอ่านกิตาบีมากๆแต่ตะลิมที่บ้านเนี่ยนะครับมีกีตาบีนะครับมีอ่านกีตาบีแล้วก็อาจจะทุกวันหรือไม่ก็นะวันเว้นวันนะวันหนึ่ง2 วันจะมีการอ่านกีตาบีแล้วก็มีการมูซากะเราะห์6 ซิฟัตด้วยนะครับที่ตะลิมที่บ้านเนี่ยมีกีตาบีแล้วก็มูซากะเราะห์6 ซิฟัตแต่ตะลิมที่มัสยิดเนี่ยอ่านกีตาบีอย่างเดียวแล้วตะรกีบสั้นๆ तो इंशाल्लाह तैयार है ना इसके लिए? และทุกคนพร้อมนะครับอินชาอัลลอฮ์ तो अभी माशाल्लाह अपनी ज़रूरतों से फारिग हो जाएं और जो तालीम के लिए ऐलान हुआ है उससे पहले वुज़ू बना लें, 2-4 रकात नफल पढ़ लें, अपने साथियों को जमा कर लें और जो किताब पढ़ने वाले साथी हैं पहले से किताबों का बंदोबस्त कर लें और पहले से वहाँ माशाल्लाह पहुँच जाएं और इन तालीम के हलकों से आखिर में खूब जो है आखिर में तरगीब देनी है और मुतालबा करना है और नकद अल्लाह के रास्ते में वसूली करनी है। ज़्यादा जो वसूली होगी वह इन तालीम के हलकों में माशाल्लाह मेहनत और तरगीब से होगी। นะครับหลังจากนี้จะให้พี่น้องนะครับไปทำธุระส่วนตัวแล้วก็จะมีการเอียลานว่าเราจะเริ่มทำตะลีมนะครับประมาณกี่โมงพยายามที่จะให้ตัวของเราเนี่ยได้เสร็จจากภารกิจส่วนตัวของเราก่อนเวลานั้นทำน้ำละหมาดเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยนะมาถึงก่อนเวลาละหมาดซุนนะห์ได้2 รอกะอัต 4 รอกะอัตเตรียมตัวของเราที่จะฟังตะลีมนะครับพร้อมทุกอย่างเพื่อจะทำการร่วมในฮันกอตะลีมส่วนผู้ที่อ่านนะครับคนที่อ่านรับผิดชอบในการอ่านตะลีมเนี่ยเราก็เตรียมหนังสือนะครับให้เรียบร้อยแล้วก็ไปรอที่สถานที่แห่งนั้นนะครับช่วยกันเรียกช่วยกันรวมคนที่จะรวมในฮันกอของเราให้เรียบร้อยเพราะนั้นให้ตะลีมของเราเป็นตะลีมที่มีรักษาอาดับอย่างสมบูรณ์และท้ายของการตะลีมของเรานะครับมีการตะรกีบแล้วก็มีการตัชกีนให้ทุกคนให้ชื่อออกในทางของอัลลอฮฺตะอาลาตั้งใจนะครับต่อเดี๋ยวเราจะทำตะลีมนะครับมี11ฮัลกอนะครับฮัลกอภาคเหนือภาคอีสานภาคตะวันออกเพชรบุรีประจวบชุมพรและก็กรุงเทพและก็ปริมณฑลนะครับและสำหรับ3 จังหวัดนะครับภาคใต้นะครับปัตตานียะลานราธิวาสมี3ฮัลกอนะครับแล้วก็อันดามันนะครับจะมี3ฮัลกอสุราษฎร์นครกระบี่ตรัง1ฮัลกอและก็ฮัลกอที่2นะครับระนองภูเก็ตพังงาฮัลกอที่3คือสตูลสงขลาและก็พัทลุงนะครับทีนี้เราจะเริ่มทำตะลีมนะครับจะเริ่มนะครับ9:30นะครับแต่เราจะรวมตัว9 โมงนะครับแล้วก็มีเอลานสำคัญอย่างหนึ่งก็คือสำหรับคนรับผิดชอบตัชกีนนะครับทุกๆจังหวัดนะครับจะมีการมุซาการะห์นะครับอาวุโสจะมามุซาการะห์กับผู้ที่รับผิดชอบเรื่องตัชกีนนะครับ8:30นะครับที่ห้องตัชกีนนะครับอันนี้สำหรับคนรับผิดชอบตัชกีนนะครับ8:30นะครับขอให้เราทุกคนให้ความสำคัญด้วยนะครับอินชาอัลลอฮ์อินชาอัลลอฮ์جزاكم الله خيرا سبحان الله وبحمده سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك